กันบนบดางตั้งแต่ตุลงเกิดมานี่ยังไม่ได้ยินกันตัวว่าคนไทยสั้นตายบ่มีกินบ่ได้ยินกันตัวมีแต่กินนักละไปละตายแต่นั้นคนขอทานในประเทศเราไม่ใช่เป็นจนนะเป็นคนที่ค้านนะนี่จำมาเถอะคนเนี้ยเรียกแม่การแบบเนี้ยต้นก็เลยไปเป็นคนขอทานนั่งอยู่นั่นเอาบวกเหี้ยก็ได้ละเพราะว่าคนไทยเอา95%นับถือพระพุทธศาสนาบ่เอ็นเอียงกับไผบ่ว่าอย่างนี้ไผเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเถิดว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมจะมีความสุขบ่ใช่อยู่ที่มีเงินเหลือกินเหลือใจบ่ใช่มีอำนาจวาสนาเป็นมียศถาบรรดาศักดิ์บ่ใช่อยู่ที่นั่นความสุขอยู่ที่ความพอใจเราพอใจเท่าใดเราจะมีความสุขที่นั่นถ้าเราแบบพอใจอย่างเงี้ยความทุกข์จะเกิดขึ้นฟังง่ายๆเหมือนกับต้องออกไม่ออกที่โทรศัพท์มาหาตุลุงอันนี้มีความทุกข์กระวนกระวาย1ปู่เจ้าได้ยินวันนี้บ่ได้ยิน2ได้ยินข่าวว่าไปอยู่โรงพยาบาลตรวจตุลุงเป็นนักมันตกใจขอให้ทำใจสบายเถอะเมื่อได้ยินก็ได้ยินบ่ได้ยินก็แล้วไปฟังคนอื่นต่อไปแทนฟังเข้ามันจะเจอคนเดียวมันคนที่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำรายได้ฝืดเคืองหมดเนี้ยคือเป็นคนที่สุดนักความจริงเขาได้มาเกือบกูอย่างแล้วเช่นพ่อเฮาแม่เฮาบ่มีตู้เย็นใจบ้านเฮาบ่เดียวเฮาก็มีตู้เย็นละพ่อเฮาแม่เฮาอยู่บ้านมุงคามุง2 ตึงปีนึงก็ได้ซ่อมเสื้อนึงห้องกันว่าซ่อนเฮือนเฮานี่มุงกระเบื้องเอาของพระพุทธเจ้านั้นแล้วเตือนสติเน้อเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาถ้าเอาบักไข้แก่บักไข้เจ็บบักไข้ตายก็บ่ต้องเกิดมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วความตายก็รอท่าอยู่แล้วเหมือนกับเฮาบักไข้รถเสียบักไข้เปลี่ยนยางรถก็บ่ต้องซื้อมาขึ้นรถโดยสารเอาน้ำมันก็บ่ต้องเสี่ยงอะไรก็บ่ต้องเสี่ยงพอเราซื้อมาปุ๊บแล้วยางก็ต้องซื้อวันหน้าเพราะมันค่อมมันกร่อนน้ำมันก็ต้องเสียบอกว่าน้ำมันเครื่องบอกว่าน้ำมันเบนซินโซล่าอุปมาฉันใดก็ฉะนั้นของนี้พูดเหนือว่าเมื่อเกิดมาแล้วความเจ็บความเป็นยังเกิดขึ้นเมื่อเฮาบ่ได้ออกรายการก็บ่มีไผที่จะมาพูดสิ่งนี้ปนกับเฮาพอได้รับฟังรายการแล้วก็มีคนสบายใจหัวตู้ลงเป็นนักหนาป้านมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งที่ต้นสอนเขาแล้วเอาจะไปเดือดจะไปบนเอาบักขันนี้ลดลุกก็บัดถ้าซื้อมาใจมันก็หมดภาระไปแล้วบัดถ้าตุกใจกับผัวบัดถ้าเอาผัวอยู่เป็นสาวเท่าตลอดตายวะบัดถ้าตุกใจกับเมียแต่บัดถ้าเอาเมียอยู่เป็นดาวเท่าเต่าตายเพราะฉะนั้นได้อันมาใดมาอันนั้นก็ย่อมจะเสื่อมโทรมเป็นธรรมดา
อันนี้เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธานำบุญทั้งหลายได้รับทราบเมื่อได้มาแล้วคนบอกว่าถนนไม่ใช่โปรยด้วยดอกกุหลาบเสมอไปอาจจะมีขี้เปอะขี้โป่งคงเป็นธรรมดาถ้าเฮาบ่บ่นบ่เดือดเท่าใดเฮาจะมีความสุขต่ออันถ้าเฮาบ่นเท่าใดความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเฮาต่ออันดังที่เคยเสนอมาว่าเพื่อนฉีดยาที่แขนมันก็เจ็บที่แขนถ้าเอาใจไปใส่ตัวใจก็จะเจ็บตัวของเอาน้ำคำสอนที่เราฟังถึงบ้านถึงวันจากสถานีวิทยุของพระพุทธศาสนาตามสถานีชุมชนต่างๆพ้องเพื่อจะแก้ไขให้ชุมชนของเรานี้ได้อยู่ดีกินดีได้มีความสุขเพราะว่าเมืองไทยเรานี่แบบใจตุกนะลองไปอยู่สถานที่ต่างๆได้หูได้หันมาเบิ้นตุกเหลืองเฮาลำบากเหลืองเฮาหนีเตลิดเปิดเปิงไปสอบหางานต่างประเทศต่างจังหวัดคนไทยคนเมืองเอานี่แบบใจตุกนะเฮาปากันบนบ่ได้ตั้งแต่ตุลุงเกิดมานี่ยังบ่ได้ยินกันเตื้อว่าคนไทยกั้นตายบ่มีกินบ่ได้ยินกันเตื้อมีแต่กินนักละไปละตายแต่นั้นน่ะคนขอทานในประเทศเอาไม่ใช่คนจนนะเป็นคนที่ค้านนะนี่จำไว้เถอะคนเนี้ยเรียกแม่การแบบเนี้ยไปต้นก็เลยไปเป็นคนขอทานนั่งอยู่นั่นเอาบวกเหี้ยก็ได้ละเพราะว่าคนไทยเอา95%นับถือพระพุทธศาสนาแบบเอียงกับไผ่แบบว่าอย่างนี้ไผ่เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเถิดว่าถ้าเอาปฏิบัติธรรมจะมีความสุขแบบใจอยู่ที่มีเงินเหลือกินเหลือใจแบบใจมีอำนาจวาสนาเป็นมียศถาบรรดาศักดิ์แบบใจอยู่ที่นั่นความสุขอยู่ที่ความพอใจเขาพอใจเท่าใดเขาจะมีความสุขที่นั่นถ้าเขาแบบพอใจอย่างเงี้ยความทุกข์จะเกิดขึ้นฟังง่ายๆเหมือนกับต้องออกไม่ออกที่โทรศัพท์มาหาตุลุงอันนี้มีความทุกข์กระวนกระวายนึ่งปู่เจ้าได้ยินวันนี้บ่ได้ยินสองได้ยินข่าวว่าไปอยู่โรงพยาบาลตัวตุลุงเป็นนักมันตกใจของทำใจสบายเถอะเมื่อได้ยินก็ได้ยินบ่ได้ยินก็แล้วไปฟังคนอื่นต่อไปแทนฟังเข้ามันจะเจอคนเดียวมันคนที่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำรายได้ฝืดเคืองอย่างนี้คือเป็นคนที่พูดนักความจริงเขาได้มาเกิดกูอย่างแล้วเช่นพ่อเฮาแม่เฮาบ่มีตู้เย็นใจบ้านเฮาบ่เดียวเฮาก็มีตู้เย็นละพ่อเฮาแม่เฮาอยู่บ้านมุงคามุงต่องตึงปีนึงก็ได้ซ่อมเสื้อนึงห้องกันว่าซ่อมเฮือนเฮานี่มุงกับเบื้องยังจะทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ครูบาอาจารย์ตลอดถึงอุปชาพุ่งทำหมดหมู่ใดมีบุญคนกวัดกวากระบังกระจองมาเชื่อลงมาถามเจ้าบ้านศาลาด้วยทำกุฏิจะไปคิดอย่างนั้นบัดทุกคิดว่าต้นตายไปแล้วตาไม่ต้นจะไปตายปุ๊บมันถึงเข้ามันปุ๊บเอาใจว่านะคนบางคนนี่เป็นว่าลึกอำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นให้ว่าอย่างก็ว่าไปเลย
มันนึกถึงความเดือดร้อนเปิ้นตามขังเข้าให้ป่อเปิ้นแม่เปิ้นป่อต้นตาลไปเตอะคิดถึงบุญคุณของเปิ้นพ่อเฮามาเลี้ยงเฮามาแข่งมาฮักขาบาห้านมันลวกตาบอดแต่เป็นพ่อของเฮาถ้าเป็นบ่พ่อบ่กลัวบางคนน่าอินดูนะแข่งฮักขางั้นเป็นน้อยๆละพ่อแม่บ่ได้พ่อได้กลัวอันนี้เป็นพ่อกลัวเฮามาเนี่ยเป็นผู้เป็นคนมาจนเป็นไงหน้ากาบานเฮาจะทำบุญให้พ่อให้แม่ง่ายแต่บ่ได้ยังไงต่อไปนี้ไผจะไปว่าให้ไผเนอะมันนึกถึงบุญคุณแล้วก็ทำให้เปิ้นกันข้าได้หน้าต่างสักช่องนะเสาสักต้นนะในศาลาถ้าได้ปูนชิดถุงนะอุทิศให้พ่อของแม่ทำไปเตอะบัดถ้าฟังคำไผฟังกรรมที่เจ้าเนี่ยที่ลุงจะได้ปั่นปอนนั่นเนอะของก็ได้อยู่ดีมีสุขตั้มจูสมพระพุทธศาสนาเจริญตลาดปลอดเต้า5,000 พวสาเนอะสัพปีติโยวิวัตตันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีปิคายุโกภวะอภิวาธนะสีริสานิจังมุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกพรรษาถวายผ้ากฐินทานสืบสารพุทธประเพณีออกพรรษาถวายผ้ากฐินทานเพื่อสืบสารพุทธประเพณีส่งเสียงเรื่องโน้ดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันวัดไปน้ำเรือเมืองจึงไม่รุ่งเรืองปุ่งเปลืองแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกระต้อมนำสู่ประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธพรหมวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรม
ยังพอประมาณ FM104.5 กลางวันFM104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันวัดไฟน้ำเรือเมืองจึงไม่รุ่งเรืองปุ่มเปลืองแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวิตจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกระต้อมยำส่วนประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์ทุกตรงวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามุทินาธรรมดังฟังรายการจิตเบิกบานและสำราญผ่านกันทั่วหน้าสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมนำเชิดชูวัดฝ่ายหินแดนดินถิ่นล้านนาสืบสานมาภาษาธรรมนำความรู้ทั้งสาระและบันเทิงเชิงกูรูเปิดฟังดูจากใจครูผู้สอนธรรมคลื่น104.50หมุนมานะฟังเสียงพระเทศสอนเป็นการทำฟังเสียงเพลงฟังสาระพาน้อมนำจะสุขล้ำด้วยบทธรรมนำบทเพลงสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนเชิญแวะเวียนฟังอย่าเกรงทั้งข่าวสารธรรมะและบทเพลงคลื่นกันเองพร้อมบรรเลงเพลงและธรรม
างบุญญาเพิ่มบารมีขัดเกลาชีวิตสดใสล้านนาไทยล้านนาธรรมสาธุชนพร้อมนำสู่ใจรายการธรรมะฝากไว้พี่น้องทั่วไทยเชิญชมบุญใกล้ไกลบอกข่าวให้รู้ร่วมใจเชื่อชูรักษามัคคีเสริมสร้างบุญญาเพิ่มบารมีขัดเกลาชีวิตสดใสล้านนาไทยล้านนาธรรมสาธุชนพร้อมนำสู่ใจรายการธรรมะฝากไว้พี่น้องทั่วไทยเชิญชมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบา
คนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ธรรมบรรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมาฟังเพลงสิ่งร้ายๆในใจอย่าได้กลัวเกรงพุทธธรรมบรรเลงกำราบปราบให้ดับสูญขอยกพุทธธรรมน้อมนำใส่ในบทเพลงเศร้าเหงาวังเวงเอาเพลงสร้างสรรค์คำจุนฟังกันแล้วอย่ารอบอกต่อเป็นบุญขอให้ท่านคุณทั้งหลายบอกไปเถิดมาคำสอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานท่องพุทธของพุทธองค์
เป็นสายมนต์บนจากประตูที่เดินทางไปมาทุกปีแล้วก็จะได้มีอะไรบ้างอะไรก็มาร่วมเพื่อเป็นการน้องแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีสายธรรมต่อพระเจ้าศรีวิชัยก็ได้ในนามของคณะสงฆ์วัดศรีโสดาประชาบ้านน้ำตกแก้วกองทุนน้อมระลึกพระเจ้าศรีวิชัยก็ขอต้อนรับประชาชนชมทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วจึงควงอนุก็มีพระเจ้าศรีวิชัยและท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมในระบบเรื่อง104.5ศูนย์ด้วยการที่ได้มีอาจารย์วภูธรรมวิศวะบุรพิโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุผู้อ่านทอดทางทีวีออนไลน์อินเทอร์เน็ตทีวีวัดป่าหินเพื่อสาธุชนได้สดับรับฟังและได้เห็นภาพปัจจุบันไปทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมืองต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองสามารถบริเวณสถานีวิทยุที่ถ่ายทอดนะองค์อนุสาวรีย์ท่านพระเจ้าศรีวิชัยบ้านน้ำตกแห่งแก้ววัดศรีโสดานี้ทั่วโลกเลยได้หันสาธุชนได้พี่น้องที่ได้รับฟังสามารถที่จะมีโอกาสได้การดูเนื่องจากเราจะได้ประกอบพิธีการทำบุญตักบาตรเวลา9 นาทีโดยประมาณในกำหนดการเจ้าวันขอประกาศให้กับโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวังเราและมีท่านพระเจ้าศรีวิชัยนี่และท่านกำลังขับรถครับยานพาหนะอยู่บางท่านก็กำลังเดินทางมาใส่บาตรทำบุญที่ถวายให้กับท่านพระเจ้าศรีวิชัยโดยประมาณ6 โมงที่อนุสาวรีย์แห่งนี้เราจะได้ประกอบพิธีถวายบูชาองค์อนุสาวรีย์ท่านพระเจ้าศรีวิชัยและถวายสักการะต่อบุรพกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่บรรพชนบรรพบุรุษผู้ที่ได้ร่วมสร้างขึ้นโดยสุเทพในอดีต84 ปีที่ผ่านมาจากนั้นแล้วทางคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และราชการในจังหวัดเชียงใหม่ในอำเภอเมืองในตำบลสุเทพก็จะได้เดินทางมาเป็นประธานในการทำบุญตักบาตรเป็นระยะเวลาในช่วงเช้านี้ก็จะต่อด้วยการทำบุญตักศีนานุปทานใน การถวายน้อมรำลึกต่อพระบาทใจ
ที่มาถึงบริเวณวาโนสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนี้แล้วก็เชิญได้นำภัตตาหารข้าวหวานที่ได้นำมาจากบ้านจากที่พักที่อยู่อาศัยของมาตั้งไว้ก็ที่ทางคณะกรรมการจัดงานเอาไว้ต้อนรับวางอาหารข้าวหวานเมื่อมหาชนทั้งหลายได้วางเอาไว้เราจะทำบุญตักบาตรเป็นทักษิณาวัดรอบองค์อนุสาวรีย์ท่านมาเจ้าศรีวิชัยนี้เพราะฉะนั้นหากว่าญาติโยมได้ร่วมทำบุญแล้วก็จะได้รับวัตถุมงคลเป็นล็อกเก็ตครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผ้ายันครูบาเจ้าศรีวิชัยหลังจากที่ได้ทำบุญในการรำลึกถึงกับครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เรามารำลึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาต่อแผ่นดินลาของเราตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมืองท่านได้สร้างบุญงามความดีเอาไว้โดยที่หวังผลประโยชน์อันใดที่ท่านได้ทำไว้ก็เพื่อเคารพนับถือบุตรพระองค์ต่อเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้เดินทางมาที่บริเวณรถจากวันนี้ท่านวัดเจ้าศรีวิชัยวันนี้ถึงวันบ้านน้ำต้มเกี่ยวเป็นต้นเจ้าผักเราก็พี่น้องศรัทธาทั้งหลายก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายนั่งได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ
เราจัดงานอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องกันทั้งหลายได้มีความอิ่มอกอิ่มใจมีความได้ทำต่อบุญต่อพระครูบาเจ้าหญิงใจเพราะว่าเราจะไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นก็ว่าเท่ามาทำเพื่ออุทิศกันละผลอันนี้ไปเสี่ยงตุ้มสมปันบารมีธรรมท่านครูบาเจ้าหญิงใจนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่คือคนมีกตัญญูกตเวทีธรรมต่อผู้มีพระคุณก่อนนับเป็นเด้อสาธุชนพี่น้องท่านที่ได้มาร่วมการร่วมงานในวันนี้ได้อาราธนาพระมหาเถระครูบาอาจารย์ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็มีตำบลสุเทพซึ่งก็ถือเอาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงเป็นต้นเป็นประธานในการจัดงานก็เป็นเจ้าอาวาสวัดที่มาเจ้าถึงใจสร้างแต่ว่าขณะนี้พระเดชพระคุณได้ภาคได้รับที่โรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่ก็สามารถที่จะได้มอบเรื่องโนนยิจารโลกยิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาได้มาโปรดการแทนหลวงพ่อในการเจริญพระพุทธมนต์เจ้าวันนี้และอันดับที่สองนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจ็ดยอดอันดับที่สามนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองพระเทพเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพอันดับที่สี่นั้นอาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอันดับที่ห้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมนิรัตน์หนองบัวสุเทพเขตสองวัดตะโพธรรมอำเภอหลวงพ่อท่านพระครูสุพรรณสิงห์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดอุโมงค์สวนพระพุทธธรรมอันดับที่เจ็ดท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรชิโตรองเจ้าวาดพ่อยจิตศาสนาจิตอันดับแปดท่านพระครูโคติปริยัติยาพรวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลเขตหนึ่งอันดับที่เก้าเจ้าคณะตำบลป่าแดดวัดวังสิงห์คำอำเภอเมืองเชียงใหม่พระโพธิราชสุตพจน์วัดอาลาดอันดับที่11ว่าที่การบุญเพ็งที่แย่หมกเจ้าวาดวัดใหม่เมืองทรายอันดับที่12นั่นว่าที่การโตเจ้าวาดวัดโพน้อยอันดับที่13นั่นเจ้าวาดช่างทองพระปรีชาบุริยาโนอันดับที่14พระคุณวัดประตูกุลสุวรรณารามอำเภอเมืองเชียงใหม่มาพระคุณบริหารธรรมนูญธรรมกุโนเจ้า
นั้นในจำนวนที่5 รูปได้อาราธนาได้ถวายดีกาไปทุกวารามบางรูปบางท่านอาจจะติดภารกิจสามารถที่จะได้มาร่วมงานได้ก็ได้ส่งผู้แทนได้มอบหมายให้ผู้แทนวนวันลงจอบแรกเป็นประถมฤกษ์ในการสร้างการขึ้นการโดยประเทศแล้วก็จะนั่งพระมหาเถระในระดับเจ้าคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลในตำบลสุเทพเพื่อเป็นการเป็นเมตตาธรรมได้มาโปรดรับในการทำบุญเพราะว่าเป็นการรำลึกสร้างคุณงามความดีในการมาสักการะบูชาต่อองค์พระครูบาเจ้าศรีวิชัยเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายการทำบุญวันนี้ถ้าหากว่าท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานีวิทยุได้ถ่ายทอดไปที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยแห่งนี้ก็ขอญาติโยมที่ได้มาร่วมอนุโมทนาทานบุญบารมีในการรำลึกถึงพระครูบาเจ้าศรีวิชัยคือโซดาวัดพระสุเทพนั้นมีความผูกพันกับถนนวิจัยต่างประเทศอย่างนี้เป็นที่สุดเป็นที่พุทธเจ้าในโลกวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพวัดโสดามาเจ้าศรีวิชัยมีความผูกพันคู่ขนานกันมาจะแยกออกจากกันไปนั้นเป็นที่ลำบากเพราะว่าสร้างต่างก็สร้างวัดพร้อมกันไปนอกจากนั้นมีแถม3 วัดก็คือวัดวัดอนาคาเอาพระบรมธาตุเจ้านั้นเป็นนราหันษาเป็นทางสายพระธรรมที่ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยปรารถนาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการที่ท่านได้จารึกไว้ในธรรมทุกผูกที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้เขียนทำเอาไว้ว่าตนข้าพระศรีวิชัยปรารถนาเป็นสัพพัญโญต่อวันในอนาคตการอันมาภายหน้าเพราะฉะนั้นท่านได้ปรารถนาที่สูงสุดได้มาได้โปรดมนุษย์โลกตนใดตนหนึ่งจะผ่านพ้นในวันข้างหน้าครูบาเจ้าศรีวิชัยก็จะบอกนั้นได้ถึงที่สุดแห่งพระพุทธศาสนาของเป็นพระบรมศาสดาเพราะว่าท่านมีท่านยังเป็นโพธิสัตว์ที่ได้แสดงโปรดกับมหาชนอยู่ความเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาท่านว่าเจ้าก็ได้ปราบพจน์ในยุคนี้ก็คือพระสัพพโนเจ้าในตอนที่4ของนะครับที่จะมาเป็นหน้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาปรากฏเกิดขึ้นได้เมตตาธรรมต่อมนุษย์โลกในโปรดสัตว์โลกต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายรำลึกนึกถึงท่านเจ้าครูบาศรีวิชัยเราก็มาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายทางพระสงฆ์วัดสุโสดาคณะสถาบันนำตรงเที่ยวขอบคุณน้องเราเลือกได้ผลไม้
ในวัดน้ำตกเที่ยวนี่ก็มีพ่อหลวงจรัญคำสอนเป็นประธานกองทุนน้อมรำลึกและก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านน้ำตกเที่ยวหมู่2เป็นระยะเวลายาวนานประมาณ30 ปีที่ได้ดูแลบ้านน้ำตกเที่ยวทำงานต่อจนตราบที่สุดแห่งชีวิตได้ถวายบูชาต่อครูบาเจ้าสินใจก็พระหลวงจรัญคำสอนได้ปรารถนาจะสร้างบุญบารมีถวายต่อครูบาเจ้าสินใจไปตลอดชีวิตและปัจจุบันนี้ก็มีแม่หลวงดารุณีมัจฉาพันธ์เป็นผู้ใหญ่บ้านโอโอนปัจจุบันสืบแทนแต่ได้เลือกตั้งไปของเมืองนานี่ก็จะได้ช่วยกันทำงานในฐานะสถาบันนำตัวเที่ยวขอเชิญพร้อมแล้วนะคุณนายนัทยาได้เดินทางมาถึงแล้วได้มาเข้าร่วมคุณนายเป็นคนแต่คนเหมือนนายสาขาคนงามมันสาขาตัวเองในคนแก่คนเฒ่างามขำงามเลินใจก็งามตัวก็งามวันนี้มาถึงแล้วแล้วอะไรจอนั่งมาดังเนาะว่าหูบุญเนาะฟังวันออกเนาะฟังมาดูฟังได้ฟังในศาสนาแล้วฟังไม่เป็นฟังภาพรู้เนาะถ้าตื่นแล้วมาเนาะเจ้าบ้านลายทางเมื่อได้ยินเสียงแล้วไปไก่ทั่วบ้านทั่วเมืองคุณนายได้มีเมตตาเจาะน้ำบาดาลที่วัดโจติคุณกับแม่พันนีเป็นว่าได้ใจน้ำมีบ้านเนนศึกษาเราเรียนอยู่ก็ตอนนี้ได้มาร่วมกับคุณท่านอาจารย์นัทพลลูกสิงห์แก้วมาถึงแล้วเป็นนักข่าวนักจัดรายการพิธีกรสายยงก้นตุ๊นะท่านบัดสืบเนื้อสืบตัวเจ้าของเมื่อที่เราเห็นนั่นแหละบางทีเขาก็ลืมไปนะแต่ว่าคือมาได้ว่าศึกษาต่อมาเรื่อยกับเป็นพ่ออาจารย์ตอนนี้ขออยากให้ต่อเสียงนี้ไปทางสถานีวิทยุได้น้อมให้สาบารมีธรรมเข้าตาเมตตารับอาราธนาทุกโรคจำนวนโรคจะได้ส่งถวายมนต์ไปถึงวัดทุกวารามถ้าหากได้หลงลืมวันเวลาไปได้รับฟังสถานีวิทยุได้ดิ้งสัญญาณไปถึงว่ารามก็กระผมขอเมตตาธรรมได้ทุกคนได้โปรดเมตตาได้มาร่วมประสานอนุโมทนารับไตรยวัตถุทานทางวัดศรีสุดาของทุนน้อมรำลึกได้มาโปรดเมตตาในเจ้าวันนี้ก็ขอญาติโยมที่ได้มาถึงแล้วได้มาตั้งมัตตาหารไว้รอบองค์อนุสาวรีย์ตั้งบานเจ้าใจตลอดถึงโรงทานที่พระหลวงจรัญคำสอนได้เขียนนามเขียนชื่อห้อยไว้เป็นเรื่องได้มาเป็นเจ้าภาพตามเส้นต่างๆมีอยู่30เจ้าภาพโรงทานเป็นคุณนายนัทยาซึ่งในนามของท่านบันตรีสุพรรณคุณนายนัทยาเดินเมืองแรกคุณแม่สุทธินันไทยเจ้าภาพเจาะน้ำบาดาลกฐินทานวัดหมู่มูลที่17เนี่ย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตนะเตนะอุปกัปปติทิตังวะทิตังตุมหังคิปะเมวะสัมเจโตสัพเพปุเรตังปีตังปีสุพันตุนายนัทยาเดินเมืองวันนี้ใครได้น้อมถวายปุจจาครบรอบวันสร้างการขึ้นลอยประเทศปฐมฤกษ์ได้พบพระในกาลวันนี้วันนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นการเตรียมการสมบานปุญญาภารมีธรรมให้ท่านมาเจ้าที่ใจของขอส่วนบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านบรรลุวันคุณพระนัทยาเดินเมืองสุริยปานีสุทธิการใจและต้องการเรียนผู้ทุกคนได้ตามกรรมกรรมฐานนาตั้งแต่ขอรู้ตั้งแต่ละวันปฐมลมต่อแรกต้องไปที่ที่ไปวันนาขอเมื่อได้ตัดสินสุพรรณคุณนายนัทยาเดินเมืองคุณแม่พานีที่นั่งใจและก็ขอได้เงินเดือนเสียทุกขอสนขอคำจูดูแลยังเวลาผู้เจ้าแห่งองค์พระลิงสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไประดับเจ้าที่หลักการมียาวนานนักธรรมสุขมีภาวะสัพพิติโนวิวัชโตสัพพะโลกโควินาศโตมาเถภวะตนตรายโยสุขิจิตายุโภภวะอภิวาทนาสิตานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปัสสังขออนุโมทนาเด้อคุณนายและลูกสาวจะมาร่วมกันนั่งครับนั่งใกล้ๆพ่อจากทีวันนั่นแหละว่าอาจารย์มาช่วยงานทุกคนมาช่วยกันหมดท่านอาจารย์ใหญ่นี่ก็เป็นอาจารย์มหาจุฬาลงกรณ์วัดสวนดอกแล้วก็เป็นพิธีดาวหูมาเลยเชิญญาติโยมทั้งหลายเจ้าภาพลงทานก็เชิญเข้าประจำที่ผู้หลวงกำลังลงตอนได้เขียนชื่อคิด3เซนตอนนี้ลงทานแม่ของเงินกิติศักดิ์สัญญมยิ่งสมลงทานเป็นสีอาทรและมีรักลงทานท่านอาจารย์แม่ได้ตั้งลงทานและคุณสุนีงามวิกุลจรินลงทานแม่ของเงินนั้นเป็นข้าวเหนียวน้ำพริกหมูทอดคุณเพ็ญศรีอาทรเป็นขนมจีนอาจารย์แม่เป็นราดหน้าคุณสุนีงามวิกุลจรินเป็นรอดช่องคุณอัศวินณหนองคายและนิสหายเป็นไข่เจียวคุณไพรุ่งวรรณถาวรทีมชนกปั่นแก้วเป็นขนมไทยท่านพระครูไก่วัดหมู่บุญเป็นก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ละอขันธเดชเป็นหัวหน้าแม่ครัววัดหมู่บุญคุณกำพลร้านหมูจุ่มกาดหลวงเป็นขนมน้ำเต้าหู้และคุณปองคุณเดือนเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดกินเด่นรัฐบาลหน้าครูบาจะได้นำเอาบางมาถวายคุณไพโรจน์เหลืองนาภาพงศ์ได้ถวายพัดไทยนันทระโกมลพงศ์ถวายน้ำสมุนไพรข้าวต้มที่คุณสุรพงศ์พร้อมครอบครัวได้ถวายขนมจีนข้าวต้มมัดและคุณใบอั้นได้นำน้ำหวานมาคุณหญิงพร้อมครอบครัวน้ำจานกาแฟพนมและศรีญาติดาขนุสาเป็นสลับเปาคุณทุกสันบุญปันอ้นปันได้นำน้ำตากาแฟมาถวายแม่จันเพ็งเยี่ยมละอพร้อมด้วยครอบครัวได้นำขนมไทยน้องดาวขนมไทยพร้อมครอบครัวนำขนมไทยมาตั้งโรงทานน้องพัชรินทร์อัชราน้องจ๋าได้นำขนมจีน
ไม่กล้าพักรถนี่ผมว่าอยู่ที่ไหนเป็นชายพักอยู่กาดในกับผมแต่ว่ามาเป็นเจ้าภาพข้าวต้มที่จันตาสุภารัตน์ที่กวงขนมเค้กน้ำดื่มป้าวันเพ็ญดวงที่วันจะรับต้อนครอบครัวนำข้าวเหนียวหมูทอดมาถวายตั้งโรงทานเชียงใหม่เชียงใหม่อินเตอร์การแว่นข้าวไข่เจียวน้ำลำไยตัวปูตัวเล้าก็มันกะทิได้นำมาเป็นโรงทานกินที่สดวางสมคุณลูกเอาเข้ามาคุณพัชรีนาถิ่นเล็กน้ำหวานคุณอภิวัตชนีเลิศลาบกนกวันมหาจนเอากระเพาะปลามาถวายโรงทานและคุณมาลัยไข่แก้วหนึ่งโรงทานคุณอนุภาพตั้งเงินกำมานำไอศกรีมมาถวายครอบครัวการตีโปงวันนี้ได้นำข้าวเหนียวลาบคั่วพี่แดงไม่กล้าอาหารใส่บาตรเอาหมี่พัดมาตั้งโรงทานต้นน้อยสุพรรณต่อพาพีที่วงได้นำโรงทานมาถวายหนึ่งโรงทานและก็คุณงามนิตไทยเชียงรุ่งฤดีราชนครพรีมาดอนน่าคลินิกในนำคณะสถาวัตถุสดาออกมาตั้งก๋วยเตี๋ยวหนึ่งโรงทานพระวัดพันดาวรพงศ์พระชราชัชกรได้นำข้าวเหนียวน้ำสมุนไพรจำนวน35โรงทานได้มาน้อมถวายในเจ้าวันนี้ถ้าหากว่าเจ้าของโรงทานเดินทางมาถึงแล้วอาตมาภาพในนามกรรมการผู้จัดงานวันจอบแรกฝ่ายสงฆ์ในนามของวัดศรีสุดาและของคุณน้องรำลึกก็มีผู้หลวงจรัญคำสอนและคณะกรรมการได้ต้อนรับเจริญพรทุกท่านได้มาตั้งอาหารโรงทานและภัตตาหารที่จะได้มาใส่บาตรเจ้าวันนี้เราจะได้ทำบุญตักบาตรซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานท่านนายอำเภอท่านเทศบาลตำบลสุเทพท่านนายกนายกรัฐแห่งจังหวัดตลอดถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลสุเทพวันนี้เป็นประธานประจำรักของตำบลสุเทพก็ขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าในเวลา6 นาฬิกาเราจะพร้อมกันที่นี่โดยประมาณก็จะได้ถวายสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัยถวายสักการะบูรพกษัตริย์เจ้าผู้กองนครเชียงใหม่พร้อมด้วยการนำนมัสการครูบาเจ้าศรีวิชัยอธิษฐานอาหารใส่บาตรตักบาตรเสร็จแล้วก็จะได้ต่อด้วยการทำบุญทักษิณานุปทานที่ถวายต่อพระครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้อาราธนาพระมหาเถระครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีหลวงพ่อพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อพระภาวนาธรรมวิรัติเจ้าคณะตำบลสุเทพวัดอาจารย์ครูบาอาจารย์ในตำบลสุเทพที่ถึงเจ้าอาวาสทั้งหมดทั้งมวลที่ได้โปรดเมตตามาเจ้าวันนี้ตอนนี้ก็จะให้อาจารย์นัทพลเลิศสิงแก้วได้ช่วยกันทักทายปราศัยที่น้องญาติโยมเป็นช่วงสลับซับเปลี่ยนกันไปในเวลาจะทำบุญก็สลับกันไปท่านที่จะทำบุญก็ขอรับเชิญมาร่วมกันเราจะตั้งบาตรรอบเป็นทักษิณาวัดองค์อนุสาวรีย์ก็คือเวียนรอบครูบาเจ้าในส่วนมดภัตตาหารที่ญาติโยมจะมาใส่เพราะฉะนั้นเจ้านี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เอาไว้ตั้งอาหารให้ญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพเราตักบาตรเมื่อเราตักบาตรเสร็จแล้วเราจะอยู่ต่อทำบุญเป็นทักษิณานุปทานจนเสร็จโดยประมาณ8 โมงกว่าก็จะได้นำภัตตาหารเจ้าต่อคณะสงฆ์ทั้งหมด15 รูปที่เป็นสงฆ์พิธีตั้งแต่หลวงพ่อ
เจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคและรองเจ้าคณะภาคเป็นต้นก็จะร่วมกันรับประทานอาหารเป็นขนมโรงทานครูบาเจ้าถึงวิจัยจำนวน40กว่าโรงทานเจ้าวันนี้ก็ขอประกาศเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอยู่ทางใกล้ทางนี้ที่ก็มาได้ครูบาเจ้าถึงวิจัยมาร่วมประกาศนโมทนาได้อาจารย์พระบรมสุเที่ยวเป็นข้าราชการอาจารย์ในมหาจุฬาลงกรณ์ก็จะได้สำรับพระเกียรติและพระครูปัญญาก็จะได้พรเนิ่นจากโดยสาที่บอกครูบาเจ้าพระคุณนมัสสะแห่งล้านนาไทยซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบ84 ปีนะครับในการลงจอบแรกซึ่งครูบาพรหมินทร์หรือหลวงพ่อพระครูปัญญาสัมภาจารย์ที่ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาพระรามหลวงจังหวัดเชียงใหม่และก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพระธรรมจาริกส่วนกลางก็ดีส่วนภูมิภาคก็ดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็ได้เป็นผู้แทนหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7พระธาตุดอยสุเทพพระเดชพระคุณพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระศรีโสดาพระรามหลวงครับพ่อของอย่างที่นายกครูปัญญาสัมภาการได้เจริญพรกับประชาชนส่วนต่างๆขออาภาษมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์คณะแพทย์มหาวิทยาลัยดุริยางค์ขอพระเทพโสดนะครับในนามของหลวงพ่อนะครับพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระติดยอดพระรามหลวงและต่อพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพศรีนวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รองอธิการบดีที่เชียงใหม่วัดจังหวัดเชียงใหม่วัดพระศรีหลวงนะครับเดชพระคุณพระราชพัฒมุนีเจ้าคณะพลเมืองเชียงใหม่วัดสวนดอกพระมหาเถรานุเถระนะครับอันมีหลวงปู่ทองพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลรองสมเด็จพระราชาคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุที่ตรวจสอบเป็นตามที่ตัวน้อยครูบาเจ้าศรีวิจัยวันนี้ก็เจ้ากระผมนะครับนัทพลศรีแก้วมจร.เชียงใหม่และกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่กรรมการบริหารนะครับและผู้ดำเนินรายการเกิดจากมจร.ธรรมะจากยอดดอยและต่อเฟซบุ๊กไลฟ์สดในขณะนี้นะครับที่ธรรมะจากยอดดอยภาษาไทยนี้เนอะก็เตรียมตัวทุกคนทุกท่านเนอะนะครับที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองบริเวณใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกนะครับถึงครูบาเจ้าศีลธรรมครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับซึ่งวันนี้พระมหาเถระจะได้โปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญที่มีทุกปีเนอะนะครับอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7และพระราชาเทพนะครับซึ่งเป็นองค์ประธานนะครับอุปถัมภ์นะครับพระบรมราชานุสาวรีย์พระอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิจัยณ บูรณมัตตะแห่งล้านนาไทยที่นี่แล้วก็นอกจากนั้นนะครับอย่างวันเดือนเพ็ญก็ดีวันพระใหญ่ก็ดีครับครูบาน้อยเตชะปัญโยเกติดังล้านนาก็คือศิลปสังวรนะครับก็ได้มาทำบุญตักบาตรที่นี่เป็นประจำนี่ก็นั่นทำบุญตักบาตรในวันพระใหญ่ได้กราบถวายครูบาน้อยเตชะปัญโยวัดศรีระมุนสารพีเชียงใหม่พิญานุทิศดวงเจ้าหลายตนหลายองค์ฟังอยู่ว่าพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองเนอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลำพูนส่วนนี้เชียงใหม่ก็มีมาฟังอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเดินทางตอนเช้านะครับวันนี้ตื่นเช้าหน่อยครูบาผมมีก็การตื่นตีสี่ก็พ่อหลวงจะลานไม่ขึ้นหุ้นะครับเรียกว่าโต้ลูก
โตรุ่งเรื่องครูบาแล้วโตแต่งดาทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยครับตัวหลวงจรัญและทีมงานนะครับของห้วยแก้วเราที่นี่ครับบ้านห้วยแก้วที่นี่เนาะแล้วก็อาจารย์ทุกปีจะได้เพิ่มป้าอาศัยคือเจ้าตันสีเรียกว่าแต่เจ้าอะไรกันแบบบอกเทวาเจ้าตันสีเจ้าวิรุฬวิรุฬปักเนี่ยครับปกครองนั่งสีทิศจนกระทั่งพระยินเจ้าฟ้าตำบลและของแม่ธรณีเจ้าปีด้านล่างบางคนว่าเจ้าเจ้าตันสีเนี่ยมีกระทรวงหกไว้กระทรวงเป็นจ้องโจเกี่ยวน่ะที่จริงโบราณเนี่ยก็ฝากไว้โดยที่โบราณที่เป็นสีจ้องเป็นสีนะครับตามเพศสีดำสีเหลืองเนี่ยครับสีดำสีเหลืองสีขาวนะครับถ้ายินสีเขียวทั้งหมดนะครับที่ต่างคอยแบบพัฒนาเอาทำให้ได้ถึงในตำราและก็ในผลงานในสำนักของพ่อครูศาสตราจารย์ที่ดร.มณีพยอมยงศิลปินแห่งชาตินะครับวันนี้ทางการบ้านเมืองอันมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านปลัดท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่คนใหม่ที่จะเริ่มขึ้นนามเมืองเชียงใหม่มาเนี่ยท่านจะได้รับตำแหน่งเป็นปลัดจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ครับอีกมาบ้านเดินเมืองน้อยเฮามาเป็นปลัดจังหวัดเชียงใหม่เฮาเมื่อ2-3 วันท่านกำลังดูมีทองคำนะครับก็เป็นนายกผู้ว่าพระดูมีทองคำท่านก็ผู้ว่าพระดูมีทองคำนะครับก็ปัจจุบันนะครับก็เป็นทางที่เจ้าสินใจนะครับในวันนี้นะครับก็เชิญเจ้าพี่นายน้องพ่อออกแม่ออกพี่น้องศรัทธานะครับอนุโมทนาบุญกับพระครูปริยัติยานุศาสตร์ดร.พระมหาสวัยรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดป่าหินนะครับและต่อพระครูสมุขวิภูวัฒน์วรกิจโยผู้ในการสถานีรองเจ้าวัดวัดป่าหินนะครับได้ถ่ายทอดรถตัวเองนะครับ104.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดและก็จะลิงก์สัญญาณเป็นที่สถานีวิทยุวัดพระธาตุดอยสุเทพพิจารณาวิทยุรับสถานีหนึ่งก็ต้องสถานีพิจารณาวัฒนธรรมจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพและเจ้าเรามีหาจังหวัดเชียงใหม่วันนี้จะทำบุญตักบาตรลำลึกพุทธศาสนาที่วัดเจ้าศรีใจครบรอบ84 ปีในวันนี้นะครับพิธีลงจอบแรกการสร้างศาลที่ดอยสุเทพพี่น้องที่กำลังเดินทางมาอยู่พอดีนะครับก็ที่จอดรถในขณะโดยฝ่ายจราจรเอาทุกท่านทุกนายร่วมด้วยช่วยกันในกันเนอร์ทุกกำลังท้องถิ่นเอาโดยนะครับฝ่ายจราจรฝ่ายตำรวจโดยนะครับช่วยแนะนำประชาชนเอารถจอดตามใดนะครับห้องน้ำห้องสุขาอยู่ตามใดอาหารและวิตาบาไว้อะไรช่วยแนะนำที่ประชาชนกันในเฟซบุ๊กก็ดีในเฟซบุ๊กก็ดีนะครับแล้วก็ในไลน์กลุ่มก็ดีส่วนบุคคลก็ดีนะครับได้รับทราบเป็นต้นรับมาแล้วก็เข้ามาเป็นประจำทุกปีนะครับว่าเข้าพิธีการในลงจอบแรกจะมารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับปีปลายแล้วนะครับที่ได้ประกอบความเพลงมาแล้วก็ปีนี้ก็ครบรอบ84 ปีนะครับแล้วก็อายุใน90 ปลายนี่ก็ที่เอกไพโรจน์ไพรัตน์นะครับนี่ก็ร่วมต้องมาเป็นเล็กละอ่อนร่วมสร้างการลงจอบแรกเลยครับที่เป็นพิเศษก็จำเดิมคงเป็นมานะอาจารย์กำลังผู้อาวุโสอาจารย์ผู้อาวุโสเชียงใหม่แล้วมาตลอดล้านนาวตอนนี้ท่านมาเจ้าอาจารย์ประพันธ์ดีอ่อนมาเจ้า
ท่านนายอำเภอนะครับเมืองเชียงใหม่เราในประกอบความเพียรในศีลธรรมนะครับในศีลสมาธิปัญญาในทางศีลภาวนาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามมวยที่ว่าเจ้าสินใจท่านบอกมาถึงแล้วเอาพี่น้องนะครับท่านในอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่เดินทางมาจากเจ้าในกระดับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจองไปกันเนอร์วันนี้ก็ท่านวีรพันธ์ดีอ่อนนะครับท่านในอำเภอเมืองเชียงใหม่ของเราอันนี้ก็ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านในอำเภอเมืองเชียงใหม่และก็ผู้นายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้บงผู้นั้นก็มาถึงแล้วสมัครผู้นั้นก็ทำวิทยาศาสตร์วันเดอร์นะครับวิทยาศาสตร์ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็คาถาที่ผมได้ตรวจในสถานียุคตัวดีนะครับสี่ผู้แข่งและก็ตรวจที่บ้านประจำในเจ้าตัวดีก่อนมาแรงตัวดีนะครับครูบาเจ้าถึงจะได้เป็นสั่งไว้ว่าที่ตรวจวันนั้นก็เจ้าและมาแรงก็ได้ถ้าได้เจ้าดูแรงก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นคาถาบารมี30ของครูบาเจ้าที่มีใจส่วนบุญแห่งล้านนานะครับหรือครูบาเจ้าที่ได้ทำนะครับเพื่อให้ทราบถึงที่มาของคาถานี้ก่อนนานมาแล้วสำหรับครูบาเจ้าที่มีใจได้ออกเดินทุดงในแถบภาคเหนือในระหว่างที่เดินทางไปกันต้นกันนานะครับก็ได้ปักห้างหรือว่าเถียงนาหลังเรื่องที่ถูกไฟไหม้แต่ว่าไฟก็ไหม้ก็มดเกลือตัวหนึ่งตรงใจอาไทยอาด้วยเหตุที่ไว้ไม่กว่ามดถึงจะรักษาน้องจินนำมานี้กระตุ้นท่านตลอดเวลาแต่แจ้งพี่น้องประชานักศิลป์นักบุญทั้งหลายได้กราบมาได้ตรวจคาถาบารมี30เนี่ยเพื่อคือปกปักรักษารอดใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่เป็นคาถาบทหนึ่งที่นิยมใช้กันในการภาคเหนือของเราปัจจุบันก็เลื่อนหายไปน้อยคนนักที่ส่วนมากจะได้ไปในไปท่องสำหรับคาถาบารมี30ซึ่งเป็นคาถาประจำตัวครูบาเจ้าสิริใจนะครับคาถาบารมีเจ้าจันหรือคาถาบารมี30นี้ก็เป็นคาถาที่ครูบาเจ้าสิริธรรมครูบาเจ้าสิริใจสิริอิทยโยภิกขุแห่งวัดบ้านฟางตำบลนิคานบุรีละปูนนับถือมากนะครับองค์ท่านเป็นตรวจเป็นประจำผู้วันหมดเลยขาดไปโดนยาเสพที่ท่องจำและก็ตรวจผู้วันเช่นกันคาถานี้ก็มีอนุภาพมหาศาลนะครับส่งผลทันแม้กล้าป้องกันภัยอย่างยิ่งแม้ผู้ใดคิดร้ายแก่เราที่เจริญภาวนาคาถานี้อยู่เป็นนิดยังสามารถดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามยกไร้ผู้ที่คิดร้ายเหล่านั้นจะจ้องแพ้ภัยตัวเองบนสิ้นจะเกิดในด้านครูบาเจ้าสิริใจนักบุญอมตะแห่งล้านนาก็มีชื่อฟ้องร้ายทางมาโดยตลอดทำตลอดพ้นแล้วทราบแล้วก็ในขณะนี้ก็มีคุณนายสุภาเพนศรีมาศรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดเชียงใหม่นายท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านที่พงศ์ศรีมาศมาเกิดเจ้านะครับแล้วก็ท่านนะครับนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวีรพันธ์ดีอ่อนนายอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็ท่านดูมีทองคำนะครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ของเราพร้อมด้วยพี่น้องสาธุชนหน้าที่บุญทั้งหลายครับใน
เดินทางมาที่นี่แต่เช้ามืดเพราะฉะนั้นก็คาถาบารมีสัมพิทักษ์ไม่จบแล้วก็จะมาเอาไปตรวจในที่สุดคนใจร้ายทั้งหลายทั้งปวงก็ถึงความวิบัติในที่สุดชีวิตตัวเหลือเองครับในตามการมาตรฐานที่จะมีคุณทางนักเมตตามหานิยมโดยเยี่ยมโดยผู้ตรวจสม่ำเสมอเพื่อเป็นที่โอ้อยากจะจนนักสมัครของพรรคตัวใดทั้งสิ้นเพราะดวงชะตาราศีที่จะเริ่มขึ้นเดือนเลยครับมีคณะบารมีครับท่านประธานสาวแก้วพายุประธานคุณสาวจังหวัดเชียงใหม่เขานะครับเดินทางมาหรือของคณะจะถึงเขาเลยนะครับโฆษณาเป็นท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอาจารย์โดยพี่น้องสาธุชนที่กำลังเดินทางมาอยู่นะครับอยู่ในรถในเรือฟังจะเป็น106นะครับวันที่25ไม่กำหนดตัวดีนะครับตอนนี้เนาะหรือ96.0ไม่กำหนดกับวัฒนธรรมโดยพิเศษอยู่ในขณะที่ตัวเองครับก็ให้ตรวจคาถาบารมีตามที่ตั้งด้วยกันทุกคนเลยทำอันโมทำกันตามรถอยู่ในรถในเรือที่บ้านหรือกำลังเดินทางก่อนอธิษฐานด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุญาบารมีสัมพุทธัสสะทุกขปัญญาบารมีวัดแวดล้อมวิริยะบารมีล้อมระวังดีศีลบารมีความออกจากเมตตาบารมีสังกุริสานับารมีเป็นหนึ่งตั้งโตเวทาบารมีเพื่อก่อเป็นเพียงจารมีแวดระวังดีเป็นไฟทันทีบารมีกลายเป็นหอกดาบฟังน้ำไม้และคือไฟและฐานะบารมีผ่านพาไปทุกแห่งแห่งขายพาผู้เดินมาที่ตามไอเวทุกใจทุกที่ทำใจดีน้ำบารมีอัศจรรย์โตจักเดินทางสู่ทางน้ำหน้าที่น้องฟังต่อฟังแต่ตีฟองนานองนานอกเป็นเขาตอกต่อไม่ไหวสุดยาไปเกลียวเจ็บไม่จะทำกับทุกคำทุกมาภายโบสถ์อนุญาโตโสดสุขใจดีแม่กรณีออกมาลืมคงอยู่ที่ข้างหน้าจังไรถ่ายแต่ก่อนงานกับคนนำมากินน้องถ่ายก็พายน้ำต้นเราพญามานเอาดูบัวกับน้องมือคือหัวใจเราคือการดีคือมันแต่เจ้าตนมีบุญส่วนบางนั้นมาแต่เจ้าสิ่งจะทำบารมีขอให้เขาจังจังวัฒนาขอให้เขาจังตั้งรังขอให้เขาจังตั้งแต่หัวแต่ดินขอให้เขาจังตั้งแต่ดินหัวขอให้เขาจังแต่วางมือตื่นจักมาตั้งแต่โดนแต่นาก็จะมาต่อไปถ้าเจ้าก็เลยได้ชื่อว่าพุทธคุณนามธรรมคุณนามสังฆคุณนามพุทธอินทราธรรมอินทราสังฆอินทราอาสาอันเมตตามีทุกอยู่เหนือหน้าอยู่ข้ามแผ่นดินก่อนอะไรคือเกิดคุณธรรมดาคุณธรรมดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระเจ้าทั้งสามประการคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแดดคุณฝนคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอิสระเจ้าก็ดีคุณพระองค์ภาวนาก็ดีคุณนามสุตราบรีคุณกรณีเจ้าบริขอคุณพระช่วยรักษาตั้งกำนาและกำลังทั้งตัวในข้าพเจ้าในคำคืนวันนี้อย่างนี้นั่นถูกจะมีเพียงแต่ดีแด่เธอพุทโธพุทธังนัสสะธัมโมธัมมังนัสสะสังโฆสังฆังนัสสะพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะอายุวันโนสุปัจจังพี่น้องตาทุกคนอยู่ในบ้านจะมีที่นี่ตัวนี้หลังจากที่ไหว้บารมีครับเจ้าตัวเจ้าดีใจแล้วครับมาถึงแล้วก็เอาอาหารและพิธีบาตไว้ที่โต๊ะแล้วก็อนุสาวรีย์ที่ว่าเจ้าดีใจโต๊ะที่จะมาทานแล้วก็มากราบอธิษฐานจิตวันนี้เราก็จะได้นะครับเราจะได้กลับไปสักการะบูชาครูบาเจ้าสีใจนักบุญธรรมศาสตร์แห่งล้านนาครับมีเครื่องถวายสำหรับครูบาเจ้าสีใจนะครับบริเวณเบื้องหน้าที่ข้างธรรมศาสตร์ได้จัดเตรียมนะครับแล้วก็
ได้ที่สุดเรียนเรื่องทองน้อยนะครับเจ้าแก้วนวรัตน์นะครับเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่คนสุดท้ายนะครับที่ไปร่วมสร้างนะครับทางที่ดอยสุเทพเป็นระยะทาง62 กิโลเมตรใช้เวลา5 เดือนต่อ2 วันครับอันนี้จะเป็นลงจอดแรกเราจะได้มาฟ้ามองบุญตามพลังจิตนาของมาที่พระครูปัญญาสังฆการครูบาองค์ดินผู้ช่วยวัดที่โคราชพระรามหลวงนี่ก็เกิดในนามของงานเลขาใหญ่การจัดงานที่30 กว่าปีแล้วนะครับที่นี่ครับแล้วก็ได้เขียนชื่อคุณนะครับเราประพฤติปัจจัยเล็กน้อยเพื่อน้องถวายตามในกองทุนเป็นประจำทุกปีเนี่ยครับเอาตื่นเช้านะครับตื่นเช้าได้นัดหมายได้ตั้งอกตั้งใจแล้วนะครับว่าในวันที่9 พฤศจิกายนนี้นะครับเราจะมาร่วมทำบุญรับบาตรนะครับที่นี่ได้มาห้องกินห้องตั้งตัวเล็กตัวน้อยที่นี่นะครับก็ได้อาราธนาพระมหาธีราวิธีระมีพระเดชพระคุณเจ้าธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะดอยสุเทพประธานมูลที่พระบรมศาสดาเจ้าดอยสุเทพและประธานอุปถัมภ์ใหญ่ในการประกอบจารีตที่คอยนะครับการไหว้พระงานบุญณบริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าสิริใจที่นี่และก็พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจดีย์หลวงนะครับพระเดชพระคุณพระเทพสิงห์วัดรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระศรีวรมหาวิหารรองอธิการบดีเชียงใหม่มจรเชียงใหม่นะครับพระเดชพระคุณพร้อมด้วยพระมหาเถระมหาหลวงพ่อพระครูโพธิปริยัติยาภรณ์นะครับเจ้าคณะตำบลสุเทพเป็นวัดป่าแดงมหาวิหารครับพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลสุเทพเป็น2 วัดลำเบิงตะโกนารามนิเทศเป็นภูทองพระเดชพระคุณพระทรงโปรดรองสมเด็จพระราชาคณะที่รู้จักเจ้าคณะใหญ่เรือครับและก็พระครูที่ใหญ่เป็นน้องที่ใหญ่พระครูสังฆรัตน์นัทธิพัฒน์นัทธิจโรนะครับเจ้าวาดวัดโพธิคุณสุวรรณารามหมู่บุญพระครูรัตเตอร์พระครูธีระสุตพจน์ประจำทุกปีนะครับพระครูวิจิตรธีรพรนะครับเจ้าคณะตำบลบ้านแดงเจ้าวัดสิงห์ธรรมนักเทศน์นักปราชญ์คาถาธรรมผู้จาเป็นวิทยุวัดไฟหินวัดที่50ที่ถ่ายทอดในขณะนี้แล้วก็วัดพระธาตุดอยสุเทพอาจารย์จำลองในกระแบบอาจารย์อาวุโสของเราที่นี่เป็นประจำที่โบสถ์นาบุญและท่านอาจารย์จำลองขอรับราชการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับอาจารย์จำลองตรงที่จะนำมาที่บริการกองทุนน้องบำรุงตามที่แก้วเลยสุดาเจ้าถึงใจเลย82 5 เดือนนะครับลงจากแรกนี้ครบ80 ปีพวกกูลูกน้องถนนนี่นะครับก่อนเป็นส่วนก่อนแน่หนูเอาเจ้าตาพี่น้องทุกคนทุกท่านให้กันเลยในโลกสมบูรณ์ตับบาทกันก่อนเจ้ามาตามอยู่นะครับมาตามอยู่บริเวณใกล้เคียงเนาะอำเภอเชียงใหม่เก็บแม่ออนเขื่อนแปลงแม่ริมแม่แต่นะครับแล้วก็ที่ตรงเฟซบุ๊กไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ในทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดว่ามีอย่างเดียวก็จะรับจะเป็นน้อยการนี้อาจารย์จำลองสมจิตมาร่วมญาติโยมทั้งหลายท่านเจริญโยมมีทองคำท่านปรัชญาวัดใหม่ก็เป็นอดีตท่านนายอำเภอคนใหม่ท่านยุรพันธ์ดีอ่อนท่านนายอำเภอคนใหม่ปัจจุบันแล้วก็ท่านรองเราใน
ญาติโยมทั้งหลายก็มากันแล้วตอนนี้มีท่านครูบาจูนยองเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมก่อนเรามีครูบาศรีวิชัยบ้านเราพระเจ้าตากเขียวได้มาร่วมประกาศอุปถัมภ์งานเจ้าแม่ขอบคุณนะครับท่านครูบาบุญยองปฏิบัติธรรมบารมีครูบาศรีวิชัยบ้านเราพระเจ้าตากเขียวก็จะมาตักบาตรร่วมกันได้นำอาหารมาหลายร้อยชุดต้อนรับท่านประหลัดจังหวัดแต่ท่านเดินโยมีทองคำเป็นที่หน้าของพี่น้องคนเชียงใหม่ได้เดินทางมาประหลัดมาเรียนกันตลอดวันนี้เราเจอเราท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันวันนี้ท่านกำลังรวมมีทองคำท่านนายอำเภอวินาพันธ์ดีอ่อนก็เดินทักทายมาสายญาติโยมกันตลอดพื้นที่ได้อยู่ด้านหน้าก็เป็นสิ่งที่งดงามด้วยเมตตาจิตนะครับก็เป็นเมตตาจิตที่ท่านได้ต้อนรับเข้าสู่วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุรชัยสุวรรณได้มาเป็นเจ้าประธานก็ขอต้อนรับได้เข้าสู่สถานองค์อนุสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยในเจ้าวันนี้ขอทุกท่านได้มาตั้งพระตาหารข้าวหวานต่างๆรอบองค์อนุสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ตำรวจกำลังต้องสอนได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประหลัดจังหวัดเชียงใหม่ท่านวันธนาการทาเวศผอ.สำนักงานกรมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ท่านพยยมมีทองคำท่านประธานมูลที่ครูบาศรีวิชัยท่านประธานมีอ่อนในอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านธัญศักดิ์แสงสีจันทร์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทพตลอดถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านพวกเราประชาชนหลายถ้าว่าเราได้นามท่านใดท่านหนึ่งขออภัยกับท่านที่ได้มาในเจ้าวันในการตักบาตรเราจะทำบุญตักบาตรก็องค์อนุสาวรีย์พระบรมราชจะได้มีพระสงฆ์เดินลงบันไดหน้าที่สูงด้านประเทศเรานี้แต่ว่าก่อนที่จะตักบาตรนั้นจะมีการบูชาพระองค์อนุสาวรีย์พระบรมราชชนนีใจถวายสักการะราชสักการะบูรพกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่มีท่านเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้ายที่ได้มาร่วมการลงสอบเลขในวันที่9 พฤศจิกายนวัน470ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทั้งหลายก็จะได้เข้ามารวมกันที่นี่นั่นก็จะได้เชิญทุกท่านเข้ามาร่วมพิธีไหว้พระสวดมนต์ศีลทักษิณานุปทานอุทิศถวายกับท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยเราได้ทำกันมาเป็นเวลา30 กว่าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันจับแรกก็เป็นวันที่ใหญ่ที่ทำให้ถึงท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยผู้เป็นประธานในการสร้างการขึ้นบริเวณท่านนายกเราการท่านคุณนายรองผู้ว่าได้มาร่วมกันโดยและท่านคุณนายนัทยาเดินเมืองกับลูกสาวออกมาจากเจ้าถึงเจ้าภาพถวายเพราะฉะนั้นญาติโยมพระสงฆ์จะเดินลงจากประตูของบันไดหน้าเข้ามาห้องโมงอนุเจ้าที่ว่าศรีวิชัยจะได้ตักบาตรถึงทักษิณาวัดเรียนรอบเป็นท่านพระเจ้าเพราะนั้นปีเรื่องมีน้ำเรื่องก็เชิญทุกท่านที่ควงบริเวณองค์อนุสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยคุณพ่อไพบูลย์ปกฟังยังเสนาบ้านป่า5 ถิ่นดอยไส้
ได้มาร่วมทำบุญด้วยนี่ก่อนเพราะฉะนั้นก็ขอความพร้อมเพรียงงดงามการทำบุญทุกท่านได้มาสร้างพระตาหารเรียนรอบองค์อนุสาวรีย์ท่านพระเจ้าที่เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมได้ทำมาเด็กปฐมโลกับซึ่งวัดศรีโสดาเป็นคณะสงฆ์ของผู้น้อมระลึกต่อมีผู้หลวงเจริญพรอดีตผู้ดีการศึกษาทางขอบคุณน้อมระลึกนอกท่านอาจารย์น่าจะพ้นนอกพระครูปัญญาเวลาพงมินที่ป่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาพระรามหลวงในคณะของงานในการก็ได้แทนพระมหาเถระพระถึงนครพิมพ์เชียงใหม่ได้เจริญพรพ่อแม่พี่น้องบุญมาวันนี้นะครับก็ตั้งเดินกำลังเป็นประกอบพิธีบุญครับต่อพี่น้องที่กำลังเดินทางมาในช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็ปลายนักสี่หน้าพิมพ์เชียงใหม่หรือบริเวณรูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิจัยและบุญมาตะแห่งล้านนาตอนนี้เรามาเนาะรำลึกถึงบุญศีลบุญทานบุญภาวนาพระมหาสังฆอริยเจ้าครูบาเจ้าศีลธรรมครูบาและบุญมาตะแห่งล้านนาไทยทั้งเราครับถ้าเราได้ชื่อนามสังฆอริยเจ้าที่เราพอจะจดจำได้เนาะใน4 ภาค4 องค์ภาคเหนือก็คือครูบาเจ้าศรีวิจัยบุญมาตะแห่งล้านนาไทยของเรานะครับภาคอีสานกระหลงปู่มั่นภูริกาโตนะครับแล้วก็ภาคกลางสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีภาคใต้กระหลงปู่ทวดน้ำทะเลนะครับซึ่งก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญทั้งหลายได้มาทำบุญตักบาตรกันแล้วก็อนุโมทนาที่ทานนะครับเจ้าภาพโรงทานตัวแรกที่256ต้องการโยนในวันนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มีคุณพ่อผู้ว่าก็บุญมีทองคำกำลังเดินทางมูลนิธิครูบาเจ้าศรีวิจัยพุทธะของล้านนาไทยเราก็ได้เดินทางทำบุญที่นี่โดยนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็นี้นะครับกิจกรรมทุกปีที่วัดก็โดยวัดเจ้าศรีวิจัยนี่ก็จะได้ทำบุญต่อป่าสามัคคีเลยด้านในการป่าโยนี้นะครับที่วัดก็จะมีงานจะได้มอบรางวัลซึ่งเป็นประเภทพระโสดาหนึ่งรูปตามมูลท่านและก็ประเภทประชาชนหนึ่ง3 รางวัลที่วัดเจ้าศรีวิจัยนะครับอนุโมทนาบุญเจ้าของโรงทานที่ร่วมในปีนี้นะครับคุณปอที่ดีทอดเริ่มมาตั้งแต่ประวาสีคุณอาภรนารีนะครับมีขนมจีนอาจารย์แม่ครอบครัวนะครับคุณมีนามครับมียอดช่องวันที่9วันนี้นะครับมีคุณอัศวินหน้าหนองคายและวิสหายนะครับมีข้าวไข่เจียวคุณแพรรุ้งคุณวังถาวรวังถาวรคุณพิมพ์ชนกฝันแก้วนะครับมีขนมไทยพระครูสังฆรัตน์นักถากรพระครูไก่วัดหมู่บุญวัดโตริสุวรรณารามอันนี้ตัวเขียวนะครับคุณกำพลร้านคุณจิ๋มกัดบัวครับอันนี้ขนมเต้าหู้เป็นแบบคุณกองคุณเดือนนะครับหวยเป็นขนมเวโรเดือนพาพงนะครับอันนี้ผักไทยคุณนัทรัตน์โกโมพร้อมครอบครัวนี่น้ำหนึ่งไทยข้าวต้มกะทิคุณจุฬาพงศ์พร้อมครอบครัวขนมจีนข้าวต้มมัด
คุณไบรอันพร้อมครอบครัวนะครับน้ำหวานคุณหญิงพร้อมครอบครัวกาแฟคุณพนมนางสาวปิยธิดาธนูสานิสาเปาคุณสันคุณบุญปานอ้นปานนะครับมีกาแฟคุณเป็นเกียรติระหอพร้อมครอบครัวขนมไทยคุณน้องไทยพร้อมครอบครัวมีขนมไทยครับคุณน้องพัชรินคุณอัชราคุณน้องจ๋านะครับขนมจีนแม่ค้าพักรถนะครับวันนี้ก็เป็นข้าวต้มคุณเจนตาคุณสุภารัตน์พิโตนะครับมีขนมเค้กน้ำดื่มคุณบรรเพ็ญดวงคุณโลกีวันสรับของครอบครัวที่ข้าวเหนียวหมูทอดเชียงใหม่อินเตอร์การแว่ในข้าวไก่เจียวกับน้ำลำไยโมกุงโกเล้าข้าวมันคุณยิปที่ตุ๊กวางส่งคุณตุ๊กเข้ามากับคุณพัชรินคุณสิงห์คุณเล็กน้ำหวานนะครับคุณอภิวัตคุณเลิศล่าคุณกระดกวันมาเยอะป่าครับคุณมาลัยใจแก้วคุณอนุภาพคุณพัชรินทำมาครอบครัวนี่จะดีครับครอบครัวตะวันนี้ข้าวเหนียวหลักคั่วคุณแดงเนี่ยอาใส่บาตรเนี่ยครับก็มีพัดคุณทุกพันนะครับคุณประภาพีที่วงคุณธรรมิตรนายวิเชียรคุณลุงดีรายะนครแล้วก็คุณเจ้าหน้ามีหรือว่าดีโซดาในผู้เกี่ยวครับคุณภวัตคุณนิธาวรพรหมวรพรหมท่าทองแท้ทองมีข้าวเหนียวน้ำสมุนไพรแล้วก็คุณน้องพรทำมณีน้องครอบครัวในลูกที่ปีเดียชื่อชาติทบทวนทันใดได้ลดมาที่เกิดเลยตอนนี้เลยเกิดการพยายามเราจะได้ถวายสักการะองค์อนุสาวรีย์ท่านผู้ว่าเจ้าสิงห์ใจและบุรพาตตะโตนครไปก่อนที่จะใส่บาตรเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุภาพเรือท่านนายอำเภอวัดท่านนายกได้ขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์อนุสาวรีย์ท่านรองนายกเหล่ากาชาติท่านคุณนายท่านผู้ว่ารองผู้ว่าผู้มีเกียรติที่ด้านหน้าก่อนตอนนี้ขอเจริญพรทุกท่านนะครับมีท่านผู้ว่าเป็นต้นเป็นประธานเราจะได้ถวายสักการะอนุสาวรีย์และราชสักการะต่อบุรพาตตะตั้งแต่ราชวงศ์มังลายมาถึงของนครเชียงใหม่ดังนั้นก็น่าจะนั่งเราไม่เป็นผู้ว่าได้ทั้งนั้นตอนนั้นเจอทุกท่านไปที่หน้าวงอนุสาวรีย์ตอนนี้เราจะถวายเราจะมาสู้กันที่รอบวงอนุสาวรีย์พระพุทธบาทเจ้าวันนี้เราจะใส่บาตรรอบวงอนุสาวรีย์เพราะฉะนั้นก็อันนี้ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านโดยท่านประหลัดจังหวัดตั้งแถวที่หน้าวงอนุสาวรีย์ท่านประหลัดใจท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเชิญด้านหน้าก่อนเพื่อจะได้ถวายบูชาองค์อนุสาวรีย์ท่านผู้ว่าเจ้าศรีวิชัยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านท่านประยุนมีทองคำเดินทางมาถึงท่านประธานที่ผู้ว่าเจ้าศรีวิชัยเป็นคุณพ่อของท่านพระครูธรรมประหลัดเอาไว้ใหม่เจอหน้าโบนุสรัติก่อนเราจะได้ถวายสักการะราชเป็นเรื่องของการบูชาบูชาท่านผู้ว่าเจ้าในตอนนี้เนาะผู้หวังนั่นนายกประเดี๋ยวที่จะนอนต่อการที่พอเที่ยวไปเป็นด้านหน้าองค์อนุสาวรีย์ท่านผู้ว่าใจเป็นเจ้าหน้าที่เป็นหาการ
พร้อมกันเราจะถวายสักการะก่อนแล้วก็จะได้พร้อมกันพระทานท่านสาธุชนที่มาทานแล้วก็ขอได้เชิญญาติโยมท่านทั้งหลายที่จะใส่บาตรได้มารอบองค์อนุสาวรีย์ท่านพระศรีวิชัยเราจะทำบาตรพร้อมเกิดสุขเทศของบาตรวิชัยก็ขอทุกท่านบาตรก็องค์อนุสาวรีย์พิเศษในวันนี้นอกจากนั้นแล้วเราจะได้บูชาองค์พระศรีวิชัยท่านผู้ว่าท่านท่านอำเภอท่านประธานจังหวัดคุณนายทุกท่านได้ไปด้านหน้าองค์อนุสาวรีย์ท่านนายกท่านได้รับเป็นกิจกรรมเป็นเจ้าภาพแต่นักพลรู้สึกแก้วเนาะได้ไปเจอทุกท่านได้ไปที่อนุสาวรีย์เจอด้านหน้ากันต่อทุกท่านท่านอำเภอเราจะยืนพร้อมกันด้านหน้าองค์อนุสาวรีย์โดยวันนี้ท่านโดยวันเป็นราชการหน่วยงานทุกท่านเข้ามาด้านหน้าองค์อนุสาวรีย์โดยเฉพาะหน้าทุกงานจากท่านก่อนเจริญพรให้หลุดจากพระองค์อนุสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยขอเชิญทุกท่านได้หามาทางอนุสาวรีย์ได้ปรับนมมือขึ้นณบัดนี้วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุภาชัยอย่างสุวรรณโจเทียนตู้เครื่องทองน้อยถวายสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัยทุกท่านได้หันหน้ามาด้านหน้าเราจะถวายสักการะณบัดนี้เชิญทุกท่านหันหน้าไปทางองค์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะศรีวิชัยชนะมหาเถโรตามหาสังฆังศิรัสสานามามิศรีวิชัยชนะมหาโรสัพพะลาโภนิรันดรังตามหาศิรัสสานามามิศรีวิชัยชนะมหาเถโรสัพพะลาโภนิรันดรังตามหาสังฆังศิรัสสานามามิวันกามิพันเตสัพพังนาปาราตังกามะสัพพิเตกาตังบุญยังสามินาอนุโมทิตพังสามินากาตังไม่นาพังสาธุสาธุอนุโมทามิทุกท่านอธิษฐาน1 นาทีน้อมจิตน้อมด้วยถึงพระบาทเจ้าศรีวิชัยที่เป็นประธานสร้างทางให้ในประเทศเมื่อ84 ปีที่ผ่านมาจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะได้นำคณะราชการพวกประชาชนได้ถวายราชสักการะต่อบูรพกษัตริย์
ในราชวงศ์มังรายในเจ้าผู้ของนครเชียงใหม่เช่นมีท่านเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ของนครเชียงใหม่นะตาฉายาโรคแห่งพระหน้าที่องค์มนุษย์สารสิทธิ์ก็นางคณะวาระเป็นพรแต่ทุกท่านหันหน้ามาทางรูปเหมือนท่านเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ของนครเชียงใหม่ประธานในรอบแรกในอดีต80 ปีที่ผ่านมาพระองค์จรัญคำสอนจุดเทียนจำนวนให้กับท่านผู้ว่าประนมมือขึ้นน้อมรำลึกถึงบูรพากษัตริย์เจ้าผู้ของนครในราชวงศ์บางรายยาเจ้าเทียนสนเจ้าผู้ของนครเชียงใหม่ท่านเจ้าแก้วนวรัตน์อดีตในการสร้างการสนองประเทศอธิษฐานณบัดนี้สัพเพกาเมจโลเปกิสิกานาคาเตดันตริเกวิมาเตทิเทระเทชะกันโตธรรมสวนาคาโลยัมวะคันตาธรรมสวนาคาโลอายัมวะคันตาธรรมสวนาคาโลอายัมวะคันตาเป็นท่านอธิษฐานจิตน้อมระลึกถึงท่านเจ้าแก้วนวรัตน์ในอดีตท่านได้มาร่วมพูดดินตรงนี้เมื่อ80 ปีที่ว่าเจ้าที่วิจัยเป็นประธานได้รับมูลดินขึ้นมาวันนี้ครบวาระ80 ปีท่านสุภชัยยงสุวรรณได้นำข้าราชการพวกข้าประชาชนในที่ฐานคิด1 นาทีจากนั้นเราท่านทั้งหลายก็จะพร้อมกันที่รอบองค์พระฤาษีประจำที่จะได้ทำบุญตักบาตรขอพระบาทเจ้าศรีวิชัยขอเชิญพระวิญญาณบูรพากษัตริย์เจ้าผู้กองนครบูรพาบรรพบุรุษเราจะได้ถวายกันต่อไปนี้ขอเชิญประจำที่รอบองค์อนุสาวรีย์วัดเจ้าศรีวิชัยเมื่อที่สู่ตั้งแต่ส่วนทัพขึ้นมาถึงอนุสาวรีย์ก็ประจำที่ได้เวลาสักครู่คณะสงฆ์ว่าการนำโดยท่านพระครูมโนกิจจานุจะได้นำคณะสงฆ์สามเณร200ที่เข้ารูปมาแล้วขอเชิญประจำที่โต๊ะพระทหารเราจะได้โยมเข้าบาตรอธิษฐานพระทหารที่จะใส่บาตรอธิษฐานโยมเข้าบาตรประจำเก้าอี้ตามรอบวงอนุสาวรีย์ในการตักบาตรที่จะเป็นวงตรงวงดีรอบวงอนุสาวรีย์เพื่อทุกท่านได้ยกพระทหารขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุทางทินานาทีละวันตานาทิโสนาทิกาเทนิโสตินังวัตตเมธานาวัตตปัญญาวะหังทิพานะปัจเจโยโหโตข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพระทหารอันนี้แด่พระสงฆ์มีศีล
ผู้มีศีลทานทั้งหลายด้วยข้าพเจ้านี้ถวายนี้จงเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานข้าวของข้าพเจ้าดังดอกบัวขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธธรรมโสองค์พระศรีวิชัยได้ติดจำนงพระนิพพานเถิดราชาพระภูมิตนจิตใจนุกิจรอผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงได้ปฏิบัติหน้าที่แทนหลวงพ่อพระเทพโกศลได้นำคณะสงฆ์ศรีโสดาจำนวน12 รูปได้อาหารท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุภชัยเอรุวันท่านพยนต์มีทองคำท่านทองคำมีพันที่อ่อนท่านนายกท่านเศรษฐีจันทร์ผู้เสรีมารองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดเชียงใหม่ผู้นายท่านรองผู้ว่าผู้พิพงศ์เสรีมาตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติข้าราชการหน่วยงานพ่อค้าประชาชนทุกท่านก็วงอนุสาวรีย์ซึ่งมีท่านพระพรหมโนนเป็นประธานสงฆ์ได้น้อมรับพระทหารพระจักริดวันนี้ขอเชิญทุกท่านที่มีด้านนอกที่ยังมาที่ฐานมาใส่บาตรก็วงอนุสาวรีย์ท่านมาเจ้าหญิงใจญาติโยมที่รับฟังการสถานีวิทยุทางบ้านก็ขอยกมือที่ฐานใส่เข้ากระหม่อมพร้อมกันบัดนี้คณะสงฆ์วัดศรีโสดาคณะญาติโยมทั้งหลายหน่วยงานราชการมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณท่านเป็นประธานฝ่ายคารวะคณะภาคเจ็ดผ้าได้มอบหมายให้พระพุทธมโนที่จะได้เก็บได้นำลูกเพชรเทวทิศลงมามารับอาหารบิณฑบาตเท่านี้ยกที่ใส่บาตรอธิษฐานจิตปันร่ำปันรวยถ้าเผื่อก็ทำไม่ช้าของใช้อย่างการถ้าลงผ่านครูบาเรื่อยๆมาเชื่อกันจนแม่ลงรักมหายนได้มาโลกทำบุญในการเมตตาตรงอธิวัตที่เลือกทราบตรงในโลกวันมหายนอภิวาทนาสีวิสัยนิสังพุทธาพระจายโนรักขาโลธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลังเป็นพระอาจารย์นัทพลต่อครูบาโตใจนักบุญนมัตตะแห่งล้านนาครับสมเด็จพระพุทธนาครูบาเจ้าศรีใจก็ได้ถือกำเนิดเมื่อวันอังคารที่11 ค่ำเดือนมิถุนายน2431ตรงกับที่ฐานอยู่ที่เกลือเห็นว่าจะมีรูปบริเวณที่มีรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีใจตัวนี้นะครับมีอะไรที่เกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกับครูบาเจ้าศรีใจเกิดจะมีเหลือนะครับแล้วก็ครูบาเจ้าศรีใจเกิดที่ฐานที่เกลือนะครับเดือนก็เหลือวันนี้ก็วันที่9เลยเป็น9เหนือ9มงคล9พิธีกาที่หลวงพ่อพระครูมโนวิจารณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามพระครูมโนวิจารณ์กิจนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาพระรามหลวงก็เรียนผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาพระรามหลวงท่านให้นำประธานนำเด็กครับอัปปะขึ้นพระสงฆ์องค์สามเณรในพระราชธรรมที่เป็นคณะพระธรรมจาริกคณะสงฆ์วัดศรีโสดาหน้าแต่นนท์
ต่อจนมี407ตน407ตนน่าจะนักบุญจำภาษานะ407ตนก็ทุกโลกเรามีทางพระธรรมเจดีย์ที่ได้รับข่าวสารบนสมาธิใจก็ประมาณ100 กว่าโลกกันแล้วก็ถ้าใครจะมาดีทะเลคุณเนี่ยครับพระเทพคุณนะพระราชาเนาะพระราชาวันเกิดใหม่วันพระราชดีที่เป็นพระราชาอาเมตตานะครับรับไว้สาหลวงพ่อรองจังหวัดนั่นก็มีรับรองมาตลอดไม่ได้ตามแบบขาดเลยทำดูเลยนะพระธรรมสีนามโรดีหลวงพ่อพระเจ้าสุริยะนะครับหลวงพ่อเราแต่ว่าเทศนานั่งงที่3ก็มีหน่อยในที่3ที่เราประมวลกับแทนหลวงพ่อเทศโสแล้วก็มาที่พวกได้ถวายย่ามพ่อไม่นะครับน้ำชากาแฟมีไหนท่านกรุณีวัฒนาพานก็หลงบ้านสิแดงรถอะไรตอนนี้ผ่านที่มาจากมาดูหน้าจากนักบอลเป็นคนอะไรไงเนาะแต่หลังแล้วก็เข้ามาในที่เลยเราจะได้ทำบุญต่ออีกรอบนึงทีนาเนาะก็ทีนานี่เป็นอะไรเป็นงานในน้องที่สลายครับคือว่าเจ้าสีใจคือว่าล้านนาไทยเป็นโกบุญส่วนบุญว่าเนาะคือว่าเจ้าศีลธรรมเทศพัฒน์ในศีลธรรมปัญญาทั้งหลายและทั้งปวงก็คือว่าเจ้าต้นโพธิ์ก็ต้นประธานที่อยู่แล้วประธานเนื้อสัตว์เพียงที่เป็นต้นประธานเกิดการทับตัวละไม้แล้วก็ท่านผอ.ทุกตาจากเทศบาลตำบลกรุงเทพนี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยตลอดท่านนายกท่านทุกตารวมกับมูลนิธิเทศบาลตำบลกรุงเทพอะไรรองนายมาตรุงเทพแล้วก็เจ้าภาพเราเลยเจ้าภาพเราแล้วก็จิตตาพระรามหลวงการทุกฐานที่ได้ก่อนท่านได้ตลอดปีเป็นโครงการเพื่อความเข้าใจวันหนึ่งก็ต้องใช้ประมาณ3 กระสอบโอ้มาแล้วท่านพิมพ์เองไพโรจน์ไพวันที่วันนั้นท่านอยู่ในเหตุการณ์ในทุกทีมที่เราดูเนี่ยการสอบเด็กวันนี้อายุแบบที่ข้อที่2นะเราไม่ต้องบอกอะไรครับที่เอกข้อที่เอกไพโรจน์ในวันนี้สอบตั้งวันที่3ก็วันทุกปีทีนี้ข้อที่2แล้วที่2เอาตลอดเป็นคนที่อยู่ในหาไปที่ข้อที่2นะเด็กคุณช่วยในโลกมีคนในครอบครัวก็ทำเรื่องก่อนทำธุระนั่นสุริยะที่สังฆาพระจิโตรักษาโลภะที่อายุวันโนทุกขังพระนี่เป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ครูบาศรีวิจัยลงไปหล่อลงสอบเลยรู้เลยไปพวกแม่ที่4แต่ที่ทางโน้นนะแต่ลูกเป็นเจ้าที่ก็ได้แต่ที่ก็ติดต่อเดี๋ยวเราไปเรื่องนั้นพ่อว่าพระเจ้าสีใจตัวบารมี30ของพระเจ้าของแมลงเนี่ยมันจะสอนว่าถ้าเอาหมอมาไม่ได้ผมก็ไม่ได้หรอกไม่ได้ค่ะไม่ได้แค่รักษาเราอันนี้อะไรนะครับเป็นบุคคลในของเราค่ะท่านสอนเราลูกท่านมา
ดาลูกเดียวกันหมดเนี่ยอันนี้ก็ไปที่สี่ไปเที่ยวที่โซดาที่บ้านคนนั้นเขาว่าไปเที่ยวกันแล้วอยากเที่ยวกันโดนได้ดีมันตรงกันพอดีแค่นี้แบบนี้อายุกำลังกำลังว่าก็บอกที่แปดห้ามแตงหวยเลยแท็กซี่ที่แบงก์เนาะได้ครับแล้วก็มีพ่อที่เด็กอยู่ผู้ไทยโลกลองครอบครัวนี้เปิดอยู่ลองสินค้าของรถปลาปลาในกระป๋องผู้หญิงแล้วก็ตอนนี้อายุเก้าปีของแบบเดิมทุกคนในประวัติศาสตร์ที่พูดเองก็เราเทศนะไปตลอดอันนี้ก็ทำบุญกลางที่ทำประชาชนนักศิลป์บุญทั้งหลายเป็นผู้แทนชาวบ้านชาวเมืองทุกคนทุกท่านทำบุญตักบาตรพระสงฆ์องค์เองพระศรีโสดาพระลำหลวงนะครับเรื่องโครงการในพระราชประธรรมนะครับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีระดับในส่วนถึงตัวราชการงานออกว่าสี่ตัวราชโอ้เอเทพปริยาจะเอาหน้าทำในตัวเมตตาในงานมาถึงเจ้ากับผมขอการต้อนรับท่านเข้ามาในที่วัดท่านอาจารย์ศิวันเทวศาเจ้าพ่อเข้ามาในในสถานการณ์วัดเวลาต้อนรับเสด็จความเคารพต้อนรับบูชาก็ได้เข้ามาด้านในประลังทุกทีก็เป็นพระครูอาจารย์ของเมืองเชียงใหม่เราท่านอาจารย์นัทพลก็เป็นของผู้สงฆ์นครเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้ครับเราถวายการต้อนรับเสด็จพระราชาประเทศของลูกของโลกได้รองอย่างว่าก็เป็นตัวข้าบาอาจารย์นะครับเราทำบาตรเจ้านี้จะล่อโมโนเจ้าวันนี้ท่านบาเจ้าที่วิจัยขอพระอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายหลังจากที่ตาเราเดินมาด้านในปาลังในเทศนี้เราจะได้ทำบุญอุทิศให้กับครูบาเจ้าที่วิจัยต่อจากการทำบุญในวันปฐมลงจอ84 ปีสร้างการขึ้นมาด้วยอีกโลกวาระหนึ่งต่อไปจากนั้นมาป่าเราจะทำบุญมีการเจริญพุทธโมมีทักษิณานุบุญนะโมเป็นประจำทุกปีนะครับในเมตตาบารมีวายาการทหารก็เจ้าคณะวัดรองเจ้าคณะวัดน้อยเสด็จพระคุณพระที่แล้วก็เป็นวัดใหม่วัดเอกยอดพระราชหลวงปู่ทานโดยเสด็จศรีนวราชารองคณะจังหวัดเชียงใหม่รองอธิการบดีเชียงใหม่มาจะเป็นน้องกับอย่างที่คุณเจ้ามองบุญกับน้องจะดูพยายามทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้น้องพระเจ้าสินใจนานๆไปครับก็มาร่วมมาเป็นประธานทุกปีนะครับก็ได้น้องวายลานอุทิศเถิดพระเจ้าสินใจแก้วนวรัตน์เราผู้ครองนครพร้อมเรื่องบุรพมหากษัตริย์ที่ผู้เก่าแห่งดินนานๆสู้ร่วมบอกเจ้าคณะว่าต้องว่าเป็นการตัวทุกท่านเลิศเวลามีสงฆ์อันยิ่งใหญ่ก็จะเอาน้องวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ84 ปีในการสร้างการซึ่งโดยเทศนะครับในขณะนี้นะครับก็เทราลุเทระแห่งนครพิมพ์เชียงใหม่นะครับโดยประเทศเป็นดีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่าและความจริงนะครับแล้วก็คุณเอกคุณช่วยไพโรจน์ในชาวบ้านวัดน้ำนี่ก็เป็นผ
ผู้ที่ร่วมในเหตุการณ์ในการสร้างตามโลกจอบแรกมีท่านอายุ92เนี่ยเนาะแต่ท่านก็มาร่วมทุกปีนะครับปีกันปีหนึ่งนะครับต่อผู้จ่าบริที่น้อยก็มาบอกว่ามี84นี่หลายอย่างมาเมื่อลงจอบแรกวันนี้ก็ครบ84ปีนะครับแล้วก็อายุของวัดศรีโสดากับ84ปีนะครับอายุวัดศรีโสดาพระ84ปีพระเจ้าศรีวิชัยมาสร้างการพิเศษก่อลงจอแรกในวันนี้ก็สร้างวัดศรีโสดาเลยกับ84ปีก็ครูฮาวัฒน์เอกนะครับเดชะมาแล้วของด้วยทั้งหลายทั้งมวลครับใหญ่รัติกาผู้ใหญ่ทั้งมวลครับแล้วก็อายุในเอกพระคุณนะครับพระเทศโกศลเจ้าวัดวัดศรีโสดาปัจจุบันนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคการสภาวิทยาเขตเชียงใหม่มาเลยอยู่ทั้ง84รถออกไปไว้วางรถถึงเต้าเชียงใหม่ก็ขอให้ลูกหลานได้ย้ายขอไข่ไปงานรถเต้าเชียงใหม่เด้อขอให้ลูกหลานได้คล้ายนี่กับรถหน้าข้างหลังอาจารย์เชื่อไหมครับขอไข่พอการพบถึงเต้าเชียงใหม่เด้อลองทำอันนี้เป็นทำบุญนะครับน้อมรำลึกมีงานรูปทานอุทิศถวายครูบาเจ้าศรีวิชัยพระบุญอมตะแห่งล้านนาไทยของเราครบรอบลงจบแรกตั้งเลขที่4 ปีนี้แล้วก็เป็นการสร้างถนนหนทางใหม่ได้จบได้ยับนะครับบ่มีเครื่องทุ่นแรงบ่มีรถไถบ่มีอย่างนี้คือนะครับก็เครื่องเป็นจอบเป็นเตียงเป็นมีดเป็นวานเป็นมุ้ยนะครับเป็นต้นแล้วก็คงจะอาภาอาบงอันนี้จะทำอะไรจะเอา ตอนนี้ขอเจริญพรทุกท่านที่มาร่วมงานเช้าวันนี้เข้ามาด้านในปรามถามเต้นอย่างนี้ในองค์อนุสาวรีย์เป็นความแก้วลานธรรมเข้ามาด้านในตอนนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อพระเทพเจ้าวาดวัดเทพยอดพระรามหลวงมหาโพธารามเมตตาถึงสถานที่นั้นในหลวงพ่อท่านพระเทพสิงห์ราชเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์โคราชมหาวิหารได้อยู่ด้านในพระเถระในวัดศรีโสดาก็มีท่านพระครูมโนกิจจานุกิจอาจารย์พระครูสุวัฒน์พระกิโยได้เป็นประธานนายพระโนเจ้าวาดพระทองเจ้าอาวาสในแก้กล่องของในหลวงบ้านของศรัทธาพี่น้องบ้านช่างทองก็ขอต้อนรับครูบาอาจารย์พระเถระที่ได้รับทุกโลกไม่พอเจริญพรผู้ว่าราชการท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอท่านนายกเข้ามากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านในเส้นพวกอนุสาวรีย์
ตั้งครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วจะได้พร้อมกันนะจุดประกอบพิธีในการทำบุญสืบไปเพราะฉะนั้น1 ปีมีนาเราได้เข้ามาสักการะองค์อนุสาวรีย์ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยเจริญพรเนอะในรถในนามพระผู้ว่าเข้ามาด้านในตำนานผ่านเส้นหลังจากที่ได้ผลทางรับพระสงฆ์ทานมาจากนิสาถวายวัดเจ้าศรีวิชัยนบุญมาตั้งแห่งนานมีพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรโสดาพระรามหลวง219 รูปรอบบริเวณอนุสาวรีย์วัดเจ้าศรีวิชัยนะครับต่อจากนี้ครับต่อเวลาโดยประมาณในกำลัง7 นาฬิกา 9 นาทีโดยประมาณนะครับมีพิธีจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลนะครับประธานสงฆ์โปรดเมตตาด้วยศีลนอกจากเขาได้ขอบน้อมตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าศรีธรรมมีสีบริสุทธิ์สะอาดนะครับขณะนี้นะครับต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปกินทุกวันนะครับผู้ว่าราชการเชียงใหม่พร้อมด้วยคุณนายและคณะผู้หลักผู้ใหญ่ครับแห่งจังหวัดเชียงใหม่สำหรับทำดีเพื่อประการทหารตำรวจสำหรับจะได้กลับพรรษานะครับเพื่อท่านในรอบศรีวิชัยและก็เราทำเป็นกระบวนการให้เราพวกอริยะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่ยอดพารามครับและก็พระเดชพระคุณพระเทพสินห์วราจารย์รองคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับในขณะนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรัชกาลของคณะประชาชนตลอดถึงที่เราถ่ายประเทศด้านในตำนานประเทศตัวนี้พระสงฆ์เวลานุเทระก็เดินทางมาก็จะได้ต่อมาด้านในนอกจากนอกโรงงานเปิดได้เลยตรงนี้แต่ว่าเข้ามาตามก่อนแล้วเราก็จะรอโรงงานที่หลังเนาะการเรียบร้อยทัศนั้นสภาพถึงกองเรียบร้อยข้างในด้วยกันต้องเดี๋ยวว่าข้างในเพราะนั้นให้การรวมที่อยู่ผมเรียกกันได้ว่าเราเป็นเพื่อนทุกเราที่อยู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็มีข้างในไซเคิลให้กลับเลยครับเพราะฉะนั้นก็คำว่าข้างในคืออาหารเช้าอาหารบุญเราเอาว่าเราถึงทำบุญไปก็ได้นะเทศน่าจะรายการทำถึงทำเราต้องทำการเมืองแต่ใช่วางวนเนี่ยเราทุกเราในวันครับแล้วก็พอมาพูดถึงแล้วก็ได้เดินทางมาถึงครับเป็นผู้ที่ละทีนี้วันนี้จะมีที่พักผ่อนที่สถาบันที่มาเจ้าศรีเราจะเชิญญาติโยมมาทำที่กับเพื่อนต่างกายการสมัครมาเรื่องเปลี่ยนชื่อนะเพื่อเปลี่ยนชื่อใจว่าพระมูลที่สีเราถวาย50 แผ่นด้วยจะถวายความรักเราจะได้เปลี่ยนชื่อเราเช่าในวังกังวลไปทั้งปีถ้าตัวผู้ที่โกศลถ้าสามารถปฏิบัติได้มอบหมายพระอาจารย์พระโอนักโรที่จะนึกคิดแต่ปฏิบัตินักคิดแทนเราวันนี้มีเหรียญนะจากนักบวชเราถ้ายังมาเหรียญแรกแต่ว่าจะจากที่เราทำบุญแล้วโดยท่านผู้ว่า
คณะท่านสำนักวัดท่านนายอำเภอท่านนายกเขตที่ได้เข้ามาเข้าแถวเราละพิเศษเข้าแถวเรียนหนึ่งเราจะพูดเสร็จก่อนก็พิธีถ้าก่อนมีโลกที่บริวารจะทำการได้เป็นโปสเตอร์บางส่วนนี้ดูที่มันต่อรับเราจะได้โดยดูภาพมันต้องบรรยายที่เป็นเรื่องเรียนพอเล่นโปรแกรมก็แต่งก็จะได้ดูมาแล้วช่วงหน้าหนาวมันโลกได้ถ่ายก็เป็นดีมาเรือบ้าฟังก็หมุนวนมาเถอะก็วนรังปฏิวิโยแม่ที่วนเลยเดินทางไปมาตรงนี้หลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองผู้ว่าราชการเทศเราดูเทศเพราะประมาณปีนี้ราชการต้องปีนั่งเอาต่อทุกปีจะมาจ้ามาฝ่ายน้อยดูนะต่อที่2 กิโลเมตรประมาณนั้นลงที่จะเลยกว่าขึ้นหลวงพ่อคุณเป็นนายกเจ้าว่าเป็นวัดกลางได้มาถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้วมาดันที่อ่านแล้วเนาะอันนี้ท่านอาจารย์บานาธิราชว่าท่านเบิกกับโบราณที่เอกหลวงปู่แล้วก็ท่านอาจารย์พระโพธิปริยัตินาพรก็โพธิเทศเป็นเรื่องแล้วก็หายตอนนี้หลวงพ่อข่าวกันก็ถึงโยเจ้าว่าวัดโป่งน้อยถึงด้านหลังบนบนหลังทำมือทำโลเดินทางจากวัดหนังไซหลวงเพื่อนที่พ่อหลวงหนึ่งของที่วันนี้ที่เพื่อนงานเหมือนหอทำทุกโลกชาวน้อยวัดหนังไซหลวงก็ประมาณอย่างว่าสนใจหลวงตอนนี้ก็เทศตู้ไปต่อเป็นสถานีวิทยุคลื่นลับของเรา104.5 จุดนี่เกิดเห็นมาใหม่ๆเป็นเข้าที่พบทุกจุดไม่เกิดนะครับมีเจ้าท่านรองประเทศถึงแม่อุปถัมภ์ก็เป็นลูกเพื่อนเนาะการในอยากช่วยดีงามตลอดไปท่านนายนะท่านชมสาธุชนที่ได้นำใส่บาตรโรงทานต่างๆทั้งหมดหล่อเปิดบริการเราจะรับบุญอย่างท่านเรื่องด้านในนี้จะโดนเลยเนื่องจากวันนี้เป็นวันพบผีในการประทมโลกจาขึ้นว่าพระธาตุเจ้าเราอยู่ที่ไปถึงบนขอดดอยระยะเวลาทุกท่านทุกคนเราเกิดมาร่วมบุญศาสนาครูบาเจ้าก็ขอเป็นนึกถึงท่านครูบาเจ้าถึงใจเป็นที่ข้อมูลต่อเราอนาคตต่อความเป็นใหม่ต่อถึงแหวนแรกนั้นให้เป็นเข้าเดินทางสร้างสรรค์ประเทศในอดีตที่เกิดการครูบาเจ้าของมีพ่อที่มีคุณเจ้าต่อปีมาร่วมงานทุกปีวันนี้ก็งานนี้เป็นคนที่หาเหตุการณ์นั้นที่วัดศรีโสดาพระราชนี้หน้าวัดศรีอย่างที่สองเขตที่ใส่ใจรถวันนี้ถวายก็รับพ่อประเทศบริเวณก็จะ
ไปโยกกับพี่ที่มีปัญญาการว่าเป็นเที่ยวตาได้ถึงผู้ทำอะไรทำเรื่องศาสนาว่าทำบุญนั้นเป็นน้อยมีพี่น้องสาธุชนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับในที่กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะครับซึ่งดูเรื่องของยุทธศาสนาของขึ้นรับใหญ่หรือว่าการพิเศษจะเป็นความที่พบแต่ขอว่าความดียิ่งสัญญาณอะไรก็ไปทั่วโลกระดับโลกจะทุกไปทั่วโลกเป็นในที่ทั้งไทยและต่างประเทศรับชมรับดูชมก็ดีครับพี่น้องทั้งหลายจากการผู้ปกครองกับที่ต่างก็ได้ร่วมด้วยกันเพื่อร้องน้อมรำลึกถึงคุณสิ่งคุณตาคุณธรรมคุณนิพพานกรรมฐานคุณสิ่งคุณธรรมแห่งเจ้าจิตใจก็กันทั่วโลกนะครับงานส่วนนี้นะครับเราพระเจ้าพระเจ้าคุณสิ่งคุณตาคุณนากรรมฐานในผู้จิตใจจะมาพบจิตเจ้าจิตฐานทั้งหลายขอคุณญาณทิพย์ขอเชิญท่านนายกท่านนะครับท่านดิฉันและกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาด้านหน้าหลวงพ่อเราจะมอบครับท่านว่าราชการผู้ใหญ่ท่านสุรชัยสุวรรณหลวงพ่อเทพปริยาผู้มอบขอให้ท่านนายกและพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เราเนี่ยเป็นผู้แทนมอบข้างหน้าเนี่ยหน้าหลวงพ่อและปริยาทำเลยการเอาปฏิบัติเป็นเรื่องบรมจราจรได้ถวายหลวงพ่อท่านนั้นวัดเลยหลวงพ่อจังหวัดที่บริเวณที่สุดทางเมตตามอบท่านผู้ว่าสุภาชัยอย่างสุวรรณประเทศนั้นเองการเอาเลยเพราะว่าเราจะมอบให้การในของทุนแล้วเราเลือกนามตำบลอยู่ที่น้องตาเนี่ยอย่างมาแจกโอ้วันนี้ขอรับครูบาเจ้าต้องไปให้สังฆทานเลยถวายพระเดชเลยแล้วจากนั้นก็พรเลยต้องอ่านกันเลยจำไว้ได้จากนั้นที่รถเกิดเราที่ใช้ใจกันนะไปรับมอบหลวงพ่อเจ้าหน้าที่ท่านผู้ว่าราชการเป็นผู้รับเป็นผู้รับการพ่อหลวงพ่อได้มอบแล้วก็ท่านนายกเราก็กำลังผู้ใหญ่บ้านนั่งด้านข้างเนาะพอเจริญพรในเรื่องที่เราได้ตัดไอ้หม้อลูกเราจะดีใจและดูนะคะในขณะไทยจากประเทศปริยัติวัฒนธรรมเป็นไทยไปคนนี้เชิญท่านพนมมือด้วยกันสาธุในกระดาษนั้นสาธุสาธุสาธุเป็นใหม่เป็นว่าเป็นทางรองถูกโดยว่าถ้ามาอยู่ไม่เย็นใจจะปฏิบัติอะไรยังไงถ้ามันจะรอเวลาจากพระธรรมเนาะหลวงพ่อพระบรมธาตุเจ้าพระอามาเสนาบดีรองเจ้าหน้าพระเกียรติครับวัดพระธาตุเจ้าครับที่ทำนาเสนาครับที่พระเจ้าด้วยมหาวัตถุมหาวัตถุการในวัน
พระเจ้าไอ้เรื่องคนตีที่ประสานมือโลนะครับโลการหรือว่านั้นไม่ใช่เจ้าเนี่ยมันจะมีว่าสาระเราบอกว่าเมื่อไรนี่คอยครูบาสอนคอยมาถึงครูบาจะพิจารณาดีละตัวโตแบบนี้มันจะมีไฟป่าแล้วก็หมอดเหมือนยาหมูก็ยาหมูก็คือว่าบ้านนะครับมีที่บอกว่าหมอดูดาวก็หลับลงมาที่ไฟป่าจะคือการมีป่าใช่ไหมหมายความว่าจะคือสัญญาประทับประมาณว่าอะไรประมาณนั้นถ้าจะนอนก่อนนอนเราก็นอนเอาเราเลยต้องมีเลยเราก็สามเลยนะบนบาเดินเล่นอะไรแต่ตัวนี้ก็สักการเล่นนะครับหมู่มวลกำลังเดินทางบนสุวรรณรามโดยการยกเงินทุกสายถ้าเราเรียนมาจะได้ทุกสายนี่นะก็คือทางด้านเราอะไรไหมครับม้วนนะครับทางที่เราทำงานน้อยนะครับทำในต่างประเทศวันนี้มีกิจกรรมหลากหลายครับหลังจากที่เราทำบุญเนาะเราได้ดูเจริญบนศีลหลักถูกเจริญที่เราแล้วการประกอบได้โบราณเมตตาเราโมทนีเอกสารเกิดเกียรติคุณพระเจ้าศรีไทยเราว่านะครับผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เราต้อนรับผู้ปะประชาชนเป็นลำดับและก่อนท่านผู้ว่าหลังจากที่เจ๊งานนี้แล้วพักผ่อนตรวจน้ำอากาศข้างบนแล้วก็จะได้มอบมงคลอนุสาวรีย์วัดก็ดีใจนะครับที่นาทีเนาะหลังกระโดดน้ำทุกคนพระธรรมสุนาวดีวัดโตเข้าโดยที่เทพภาวนาธรรมทิรักพระโพธารามน้ำเพิงของโลกมันจะเข้ามานั่นในที่ตั้งหน้าพระพุทธหน้าพุทธได้ไหมนะพุทธได้แสดงถึงความอดทนในการพวกนายเจ้าของเราก็มีรับรองโรงทานมีประมาณ40 ฝ่ายเปิดแล้วงานโรงทานของรถไทยเพราะว่าเรากาแฟน้องใต้กาแฟลอยคุยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวของวัดศรีสุดาเป็นเจ้าภาพโรงงานก๋วยเตี๋ยวประมาณด้วยการขายบ้านหมูเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลยก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งก็วันนี้ครับหลังจากที่เซ็ตพิธีแล้วก็ของเมืองเชียงใหม่ทั่วเกิดวันใหม่จะทำพิธีปัสสาวะจะได้มงคลเนี่ยครับคือก็คือทุกคนจะได้เรียนครูบาเจ้าถึงนี้ไปเป็นรอบเทศแล้วก็พายังครูบารับมือชุดว่าทำได้ประมาณ500 ชุดเดี๋ยว1เรา2 3ก็ได้ถ้าคนเวลาจะดูแล้วหน่อยนี้ที่ได้ครูบาเจ้านี้ล้วนหลังจากนั้นก็มีโครงการนะครับที่คนเชียงใหม่จะได้เป็นทางเปิดจากผู้ที่นี่คือโครงการนะครับครูบาผู้แก้วพนักงานโคที่มาตรวจน้ำต้มยาโคบาไปถึงส่วนรัฐไปถึงวัดศรีสุดาจากที่เราเทศไปแล้วโดยผอ.พัฒนาอาเวศผู้ในการสำนักงานเกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับ
นักงานในกระดับของอาสาสมัครกับทุกท่านว่าบริเวณบริการสังคมพัฒนาบริเวณโดยรอบอันนี้สนใจจะเป็นผู้ที่ส่วนบทบาทเป็นความทำที่เราช่วยน้อยมาเราจะนักมาการก็ดูก็ตัวหัวไทยกำลังทำงานรู้สึกยังไงเพื่อนผู้จามา800,000รับถ้าไปนั่งล้อมัวไปนะเอาก็หมุนเลยเป็นอะไรก็โบราณที่เขาก็ตัวหัวไทยในโลกมันเจ้าแต่ความชราภาพนะครับที่เราดูกันแล้วก็นี่ก็ที่พระครูปัญญาอาจารย์เนี่ยว่ามีมนน้องสาวทุกคนนักศิลปินทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านที่มาร่วมทำบุญกับแต่เจ้าในช่วงเวลา7 นาฬิกาที่ตรงเดินตำบลอินทรานเราเจอท่านโยมก็กำลังทำเช่นเป็นไรจากนั้นก็คงจะได้กาลเวลาแล้วขอท่านได้เข้ามาเนาะมาคงที่ว่าถ้ามาล่ามาอย่างเมื่อก่อนจะเดินทางมาที่หลังเนาะก็คือพอให้พร้อมเตรียมกันได้ทุกท่านประนมมือขึ้นฐานเงียบกับตอนนี้ได้ถึงมาสร้างมงคลเลิศพิธีพวกพิธีสร้างถนนสร้างการขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพได้เห็นมันตลาดเราจะได้เข้าสู่พิธีในงานนุบำรุงของที่ผ่านใจน้อมละดวงพระวิญญาณสันติวาจาวิจัยวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อดีของเจ้าคณะพระเกียรติว่าพระบรมราชโอรสได้โปรดเมตตาในทางแล้วก็ขอกราบพระราชนาหลวงพ่อได้เข้าในขบวนพิธีด้านในได้ประกอบพิธีในการทำงานนุบำรุงทุกท่านได้ที่ฐานเรื่องที่เรื่องใจขอน้อมรับถึงพระเจ้ามาในวันนี้ที่ที่ผ่านมาว่าเจ้าได้มาโปรดพระอารามหลวงเกิดประธานคณะรัฐบาลเป็นต่ออำนวยการรับบริจาควัสดุประกอบในการที่ประเทศเข้าสารอาหารแห้งต่างๆโดยกับที่มาพุทธอุ่นดินขึ้นดอยสุเทพงานแก่ที่ดีวันนี้ก็มาเติมกาลเวลาเราบอกได้ว่าเป็นงานที่ยากที่ตามหอยตาเจ้าสินใจขอเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางองค์ดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะได้เป็นมาช่วยเรียนโชคบูชาพระนาไตรหน้าบกต่อเจริญพรท่านว่าได้เป็นหน้าพระประธานด้านหน้าจะได้ว่าหันหน้าไปทางพระเจ้าวิชัยเนอร์แล้วก็เงียบที่ดำเนินในการเต็มที่มอเตอร์ที่บ้านจอดทุกคนทุกผู้ว่าราชการเชียงใหม่มันฝ่ายตลอดว่าจุดเรียนทุกการในกับทุกท่านตลอดที่ทางเทศและที่ทางเทศมี
ว่าเจ้าหญิงใจเมืองมาตาที่เราได้พร้อมกันได้ตั้งองค์เห็นเข้ามาเมื่อคืนก็เกิดกันว่าได้นั่งตรงนี้รับรองการประนมมือไหว้พระพร้อมกันนินาสังฆาเรนะพุทธกาเรนะธรรมานิโพเจยานะอิมินาสังฆาเรนะสังฆาภิกขุยามาอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิราคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตอะสังโฆสัมมาสัมพุทธัสสะก็จะถือว่าขอขันบอกท่านพระรัตน์วัดเดินดูทองคำในองค์พระเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีก็แต่งกี่วันเข้าสาฉันประจำงานกุบาลจะได้นำกระต่ายมาเรียนจะถึงเลยสุวิสุมาคันนาตายาสุตาเนราสุวิเตยังคันเตสุวานาตายาสุตาเนนาตาปัญจสิมานิจักยานาติลังเดวยังคันเตสุสุลักขณตายาสุตาเนนาตาปัญจสิมานิจักยานาพระเจ้าว่าโต
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดในอภัพฐานแห่งการที่จะไม่ได้ไปบังเกิด18อย่างครับในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การศึกษาว่า18อย่างนั้นมีอะไรบ้างครับพระโพธิสัตว์นั้นจะไม่ไปบังเกิดเป็นบุคคลตาบอดหูหนวกครับตั้งแต่กำเนิดจะไม่มีสำหรับผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว2ก็จะไม่เป็นง่อยเป็นเปรี้ยไม่ทุพพลภาพครับสุขภาพของพระโพธิสัตว์จะไปเกิดในภพใดภูมิใดชาติใดก็จะไม่เป็นง่อยเป็นเปรี้ยทุพพลภาพเช่นเดียวกันข้อที่3ก็จะไม่เป็นคนใบ้ไม่เป็นคนบ้าวิกลจริตกับพระโพธิสัตว์ที่ได้สร้างบุญบารมีมาแล้วก็คงจะเป็นสำหรับบุคคลอื่นๆที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ครับในส่วนที่4ไม่เกิดในตระกูลต่ำเป็นคนป่าคนเถื่อนอะไรอย่างนั้นคงไม่ได้ไปบังเกิดสำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะได้ตั้งความปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์ในข้อที่4ในข้อที่5ก็จะไม่เกิดในท้องของมารดาที่เป็นทาสทาสีกรรมกรคนทุกข์ยากเข็ญใจครับก็จะไม่ไปบังเกิดในท้องของผู้เป็นแม่ที่เป็นทาสเป็นทาสีเป็นคนลำบากยากเข็ญในข้อนี้เป็นข้อที่5ส่วนในข้อที่6นั้นไม่เป็นคนนิยตามิจฉาทิฏฐิครับไม่มีความเห็นผิดหลงผิดอย่างเที่ยงแท้แน่นอนในเรื่องของความเห็นผิดนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นอภัพฐานจะไม่บังเกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ครับจะเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีอย่างต่อเนื่องส่วนข้อที่7นั้นก็จะไม่เกิดเป็นผู้หญิงครับเพราะว่าจะไม่มีโอกาสกลับชาติไปเกิดเป็นผู้หญิงอีกแล้วสำหรับพระโพธิสัตว์ที่ได้ตั้งความปรารถนาได้บำเพ็ญหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วก็จะไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงก็จะได้บุรุษเพศเพื่อสร้างบุญบารมีต่อไปเป็นอภัพฐานข้อที่7ที่จะไม่ได้ไปเกิดเป็นหญิงข้อที่8นั้นก็จะไม่ได้ทำอนันตริยกรรมสติไม่มาปัญญาไม่มีถ้อยคำนี้ควรฟังไว้เถิดหากสติมาแล้วปัญญาเกิดตัณหาตะเลิดกิเลสสลายสติไม่มาปัญญาไม่มีจดจำคำนี้วลีง่ายๆปล่อยใจกระเจิงระเริงละลายเพลิดใจลืมกายไร้ความควบคุมโทสะโทโสโมโหโมหะกำหนดไว้นะสติคอยคุมกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมโท
โสโมโหโมหะกำหนดไว้นะสติคอยคุมกำหนดใจและกายมิใช่ดาวสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมพุทธบารมีกับท่านผู้ฟังที่เคารพก็คงจะได้มีโอกาสศึกษาทำความเข้าใจในพุทธบารมีมี3ประเภทด้วยกันครับมีปัญญาธิกะบารมี2สัทธาธิกะบารมี3วิริยาธิกะบารมีก่อนที่จะได้เข้าไปสู่เรื่องของพุทธบารมีนั้นก็มีเรื่องที่จะได้พูดถึงคำว่าพุทธะมีอยู่4พุทธะที่บรรดาผู้ได้ศึกษาทำความเข้าใจก็จะมีอยู่4พุทธะด้วยกันมีสัพพัญญูพุทธะหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้รอบทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลกครับถือว่าสัพพัญญูพุทธะส่วนปัจเจกพุทธานั้นมุ่งหมายถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าที่รู้ได้เฉพาะตนสอนคนอื่นไม่ได้ส่วนข้อที่3สาวกพุทธะนั้นก็เป็นพุทธะเกี่ยวกับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตในปัจจุบันและก็ในอนาคตได้สำเร็จเป็นพระสาวกผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งส่วนข้อสุดท้ายข้อที่4สุตตพุทธะนั้นหมายถึงผู้ฟังมากเรียนมากศึกษามากก็คือเป็นพระหูสูตรพระหูสูตรนั้นก็คือผู้ที่ฟังมากเรียนมากบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เข้าข่ายอยู่ในข้อสุตตพุทธะผู้ที่ได้ฟังมากเป็นผู้รู้ผู้ที่ได้คงแก่เรียนการฟังธรรมะทางอากาศก็ดีหรือการศึกษาจากตำรับตำราก็ดีฟังจากพระภิกษุสามเณรได้บรรยายได้แสดงธรรมได้สอนกันไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรของการศึกษาบาลีกับเพื่อสอบเป็นมหาปริญญาธรรมหรือเป็นธรรมะที่เกี่ยวข้องกับนักธรรมธรรมศึกษาต่างๆรวมไปถึงพระอภิธรรมที่ได้มีการศึกษากันอยู่ตามวัดวารามต่างๆตามสถานที่ต่างๆก็ถือว่าเป็นสุตตพุทธะเป็นพระหูสูตรผู้คงแก่เรียนในส่วนของพุทธะทั้ง4ประการนั้นก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจในสื่อภาษาเหล่านี้ครับจะมีความหมายแตกต่างกันในส่วนของบุคคลสัพพัญญูพุทธะหมายถึงพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งได้เพียง1พระองค์เท่านั้นส่วนปัจเจกพุทธานั้นเกิดขึ้นในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งได้มากมายนับไม่ถ้วนเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยเฉพาะไม่สามารถจะชี้แนะชี้นำบุคคลอื่นได้ส่วนสาวกพุทธะก็เช่นเดียวกันเมื่อฟังคำสอนแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มากมายอย่างหลากหลายเช่นเดียวกับสุตตพุทธะก็มีมากมายไม่ได้จำกัดเรื่องบุคคลทั้งหญิงทั้งชายทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาชื่อว่าเป็นพหูสูตรเป็นสุตตพุทธะได้ดังนั้นข้อแตกต่างในเรื่องของพุทธะทั้ง4ประการนั้นสัพพัญญูพุทธะนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งในปัจจุบันนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคตมสักยมุนีครับพระองค์ได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วปีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นก็เป็นการตั้งพุทธศักราชเพราะฉะนั้นนั่นก็มุ่งหมายถึงว่าการดับขันธ์สู่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นการตั้งพุทธศักราช
ศาสนาพุทธยาวนานมาถึงปัจจุบันก็ได้อาศัยพุทธะทั้งสี่ก็เริ่มที่สัพพัญญูพุทธะหลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทรงตรัสรู้แล้วก็ยังท้อแท้พระทัยในการที่จะได้แสดงธรรมโปรดสัตว์ก็ได้รับการอาราธนาจากสหัมบดีพรหมซึ่งเป็นพรหมอยู่ในพรหมโลกมองเห็นด้วยทิพจักขุญาณว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยนั้นหลังจากตรัสรู้ที่ไปสิปตนมฤคทายวันครับในปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ให้เราได้รู้เป็นหลักฐานว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้ครับเป็นสถานที่สำคัญก็ที่พุทธคยาส่วนที่เกี่ยวกับการแสดงธรรมไปสิปตนมฤคทายวันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งสถานที่หนึ่งครับถ้าท่านได้มีโอกาสไปประเทศอินเดียครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติปัจจุบันก็อยู่ในเขตของเนปาลสวนลุมพินีส่วนสถานที่ตรัสรู้ครับที่พุทธคยาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ส่วนสถานที่แสดงธรรมไปสิปตนมฤคทายวันในสมัยโบราณปัจจุบันก็เป็นสารนาถส่วนสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานในสมัยอดีตก็คือเมืองกุสินาราครับก็เป็นสถานที่ยังมีหลักฐานอยู่ทั้ง4แห่งในเนปาลและอินเดียเป็นสถานที่ทำให้พี่น้องชาวพุทธได้เชื่อมั่นว่าแหล่งกำเนิดแดนพุทธภูมิที่เกิดขึ้นก็ที่ประเทศอินเดียในโบราณแต่ปัจจุบันก็แยกออกมาเป็นเนปาลและอินเดียที่มีสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งปรากฏอยู่ครับในคำว่าพุทธะทั้ง4ก็คงจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจแต่สิ่งสำคัญที่เกิดพระพุทธศาสนาขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยพุทธบารมีของพระโพธิสัตว์ที่ผมจะได้กล่าวต่อไปนี้ก็คือพุทธบารมี3ประเภทก็คือประเภทที่1ปัญญาธิกะผู้ยิ่งด้วยปัญญา2ศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส3วิริยาธิกะผู้ยิ่งด้วยความเพียรความพยายามพระโพธิสัตว์ทั้ง3ประเภทนี้ท่านผู้ฟังคงจะต้องทำความเข้าใจแต่เล็กน้อยว่าตนบุญคือพระโพธิสัตว์ทั้ง3ประเภทนั้นโดยเฉพาะปัญญาธิกะพระโพธิสัตว์นั้นแค่นึกอยู่ในใจปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านึกอยู่ในใจเท่านั้น7อสงไขยส่วนประกาศออกมาครับในส่วนของปัญญาธิกะประกาศออกมาด้วยวาจาครับว่าตนปรารถนาพุทธภูมิยิ่งด้วยปัญญาธิกะใช้เวลาถึง9อสงไขยในการเสริมสร้างบารมีส่วนหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็ต้องสร้างบารมีต่อไปอีก4อสงไขยครับรวมแล้วเวลาที่สร้างบารมีทั้งหมดเป็น20อสงไขยแล้วก็เศษแสนมหากัปครับอันนี้ก็เป็นหลักการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าปัญญาธิกะผู้ยิ่งด้วยปัญญาก็คงจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างสมประสบการณ์ในบารมีทั้ง10ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีเป็นต้นจนถึงอุเบกขาบารมีเป็นที่สุดในบารมี10ทัศขยายออกไปเป็น30ทัศในส่วนนี้ครับพระโพธิสัตว์ที่ยิ่งด้วยปัญญาธิกะนั้นนึกอยู่ในใจ7อสงไขยประกาศออกมาอีก9อสงไขยได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตอีกสร้างบารมีต่อไปอีก4อสงไขยรวมเป็น20อสงไขยแล้วก็เศษแสนมหากัปอสงไขยหรืออสังไขยะเนี่ยแปลว่าเวลาที่นับไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่ยาวนานมากเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่โห
งจะอยู่ในพุทธวิสัยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะระลึกได้จะย้อนไปในอดีตต่างๆได้สำหรับบุคคลธรรมดานั้นเป็นหลักอาจินไตยไม่ควรคิดแล้วก็จะเป็นครับปุถุชโนอุมัตตโกครับปุถุชนเหล่านั้นหรือว่าพระอริยะก็ตามที่ยังไม่ใช่วิสัยของพุทธบารมีก็คงจะเป็นบุคคลที่ไม่ควรคิดและก็จะทำให้กำลังวิสัยแล้วก็แนวความคิดต่างๆนั้นจะยังไปไม่ถึงเช่นเดียวกับโดยข้ออุปมาเหมือนทะเลนั้นมีความลุ่มลึกไปตามลำดับตั้งแต่ฝั่งทะเลลงไปไม่สามารถจะยังได้เช่นเดียวกันกับพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าวิสัยแบบของสาวกบารมีปัจเจกบารมีนั้นไม่สามารถจะยังรู้วิสัยของพระพุทธเจ้าได้ในส่วนที่สองก็เป็นส่วนของพระโพธิสัตว์ประเภทนี้ชื่อว่าสัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธาครับเป็นประเภทปานกลางครับก็แค่นึกอยู่ในใจปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าประเภทสัทธาธิกะนั้นถึง14อสงไขยแค่นึกอยู่ในใจเท่านั้นยังไม่ได้พูดออกมาหลังจากนึกอยู่ในใจผ่านเวลาไป14อสงไขยแล้วก็จะมาประกาศอีก18อสงไขยครับก็ใช้เวลาในการประกาศว่าตนสร้างบารมีผู้ยิ่งด้วยศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยความเชื่อความเลื่อมใสครับ18อสงไขยหลังจากนั้นก็จะได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอดีตหลังจากพระพุทธพยากรณ์ว่าต่อไปนี้บุคคลคนนี้ชื่อนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในการภายภาคหน้าก็ต้องสร้างบารมีต่อไปอีก8อสงไขยสำหรับผู้ที่ยิ่งด้วยศรัทธาธิกะครับในส่วนนี้ถือว่ารวมเวลานึกอยู่ในใจประกาศออกมาทางวาจาแล้วก็ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตรวมเวลาแล้วก็40อสงไขยเศษอีกแสนมหากัปครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่มากขึ้นกว่าปัญญาธิกะส่วนประเภทสุดท้ายชื่อว่าวิริยาธิกะผู้ยิ่งด้วยความเพียร นั้นพระโพธิสัตว์ประเภทนี้แค่นึกอยู่ในใจว่าจะปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าใช้เวลานานถึง28สงไขยนานมากครับนึกอยู่ในใจหลังจากนึกอยู่ในใจจนครบ28อสงไขยแล้วว่าจะได้ไม่ใช่นึกอย่างเดียวนะก็ต้องสร้างบารมี10ทัศ10ประการไปด้วยในระหว่างนึกอยู่ในใจหลังจากนั้นประกาศออกมาต้องใช้เวลายาวนานถึง36อสงไขยก็ต้องสร้างบารมีในขณะที่ประกาศออกมาด้วยแล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งครับก็ต้องใช้เวลาหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์ไปแล้วก็ต้องสร้างบารมีต่อไปอีก16อสงไขยรวมแล้วก็เป็นทั้งนึกอยู่ในใจประกาศออกมาแล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้ารวมแล้ว80อสงไขยนี่คือพุทธบารมี3ประเภทที่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายก่อนที่จะได้ท่องไปในพระไตรปิฎกหรือจะเข้าไปเรียนธรรมะในพระไตรปิฎกต้องทราบความเป็นมาในพุทธะทั้ง4ข้อ4ประการเริ่มที่สัพพัญญูพุทธะพุทธบารมี3ข้อ3ประการนี้ก่อนในวันนี้ผมจะได้นำเสนอต่อจากเรื่องที่ได้พูดไปแล้วในพุทธบารมี3ประเภทไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ที่ปรารถนาพุทธภูมิตั้งความปรารถนาไว้มี3ประเภทก็คือปัญญาธิกะผู้ยิ่งด้วยปัญญา2ศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส3วิริยาธิกะผู้ยิ่งด้วยความเพียรทั้ง3ประเภทในพุทธบารมีนั้นก็จะเห็นได้ว่าปัญญาธิกะบารมีพุทธภูมิส่วนนี้ที่พระโพธิสัตว์แค่นึกอยู่ในใจ7อสงไขยประกาศออกมาด้วยวาจาอีก9สงไขยและได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอีก4สงไขยรวมแล้วนึกอยู่ในใจประกาศออกมาแล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์รวมแล้ว20อสงไขยกับอีกเศษแสนมหากัปประเภทที่2นั้นก็เป็นศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา
ก็สร้างบารมีเพิ่มมากขึ้นเป็นปานกลางแค่นึกอยู่ในใจ14อสงไขยแล้วก็ประกาศออกมาด้วยวาจาอีก18อสงไขยแล้วก็ได้รับพุทธพยากรจากพระพุทธเจ้าในอดีตพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอีกสร้างบารมีต่อมาอีก8อสงไขยรวมแล้วสัทธาธิกะบารมีนี้สร้างบารมีรวม40อสงไขยเศษแสนมหากัปประการสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะบารมีก็เป็นการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ที่ยิ่งด้วยความเพียรนึกอยู่ในใจแล้วก็สร้างบารมีใช้เวลานานถึง28อสงไขยครับในส่วนที่ประกาศออกมาในส่วนของวิริยะบารมีประกาศออกมาด้วยวาจาอีก36สงไขยครับสร้างบารมียาวนานจนครบ36อสงไขยต่อจากนั้นก็ได้รับพุทธพยากรจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็สร้างบารมีต่อไปอีก16อสงไขยรวมแล้วพุทธบารมีส่วนวิริยาธิกะบารมีนี้ใช้เวลารวมในส่วนที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาได้รับพุทธพยากรจากพระพุทธเจ้า80อสงไขยกับอีกเศษแสนมหากัปครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างพุทธบารมีของพระโพธิสัตว์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละประเภทท่านผู้ฟังก็คงจะได้ทำการศึกษาทำความเข้าใจเพราะว่าปัญญาธิกะผู้ยิ่งด้วยปัญญานั้นจะเห็นได้ว่าใช้เวลาน้อยไม่ว่าจะเป็นส่วนที่นึกอยู่ในใจก็เพียง7อสงไขยประกาศออกมาก็สร้างบารมีต่อมาอีก9อสงไขยแล้วก็ได้รับพุทธพยากรก็สร้างใช้เวลาน้อยเพียง4อสงไขยรวมแล้วก็เป็น20อสงไขยก็เป็นส่วนของพระโพธิสัตว์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันโคตมะสักยมุนีนี้ก็ใช้ในการเสริมสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะครับรวมแล้ว20อสงไขยแสนมหากัปหลังจากที่เป็นสุเมธาดาบทพระโพธิสัตว์ของคือพระพุทธเจ้าของเราในสมัยอดีตนั้นเป็นสุเมธาดาบทในขณะนั้นได้ผ่านพ้นในการบำเพ็ญบารมีนึกอยู่ในใจประกาศออกมาแล้วก็ได้เจอพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้รับพุทธพยากรจากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยนั้นแล้วก็สร้างบารมีต่อมาอีก4อสงไขยแสนมหากัปก็ได้มาตรัสรู้ในวันเพ็ญวิสาขบารมีครับก็คือเป็นวันวิสาขบูชาที่เราท่านทั้งหลายได้ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชาก็จะมีในเพ็ญเดือน6เป็นวิสาขปุณณมีกับพระจันทร์เต็มดวงอันนี้ก็เป็นส่วนที่บรรดาพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกได้ให้ความสำคัญในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกไปแล้ววันวิสาขบูชาส่วนวันมาฆบูชาก็เป็นการประชุมฟังธรรมที่เป็นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประชุมเรียกว่าสโมสรสังฆสันนิบาตที่วัดเวรุวันเป็นการประชุมของพระสงฆ์ 1,250 รูปโดยมิได้นัดหมายพระ 1,250 รูปนั้นเป็นพระอรหันต์มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายก็มีความหมายและก็มีความสำคัญในวันมาฆบูชาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์กับก็มีเนื้อหาสาระที่สำคัญในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของวันมาฆบูชาก็คงจะยังไม่ได้นำเสนอก็จะได้นำเสนออธิบายกับท่านผู้ฟังในเรื่องของพุทธบารมีผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์นั้นจะต้องมีอัฏฐธรรมสโมทานอีก8ประการที่บรรดาเราท่านทั้งหลายควรจะได้ศึกษาว่าพระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาพุทธภูมิหรือพุทธบารมี3ประเภทที่กล่าวแล้วข้างต้นก็จะต้องมีธรรมะสโมทานอีก8ประการคือจะต้องมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในส่วนข้อที่1ก็จะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเทวดาเป็นอินเป็นพรหมหรือเป็นสัตว์อบาย
ในภพภูมิอื่นก็ไม่สามารถจะปรารถนาพุทธภูมิได้ซึ่งเป็นส่วนที่จะต้องมาเป็นมนุษย์สมบัติได้สมบัติของความเป็นมนุษย์ข้อที่หนึ่งครับในส่วนข้อที่สองนั้นจะต้องเป็นบุรุษเพศเป็นเพศชายเท่านั้นในส่วนนี้ก็มีข้อสังเกตว่าหญิงนั้นจะปรารถนาพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในขณะที่มีเพศเป็นหญิงนั้นไม่ได้จะต้องบำเพ็ญบุญบารมีจากการเป็นหญิงแล้วปรารถนาจากเพศหญิงให้เป็นเพศชายเสียก่อนจึงจะตั้งความปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพุทธบารมีได้เพราะฉะนั้นข้อที่สองผู้ที่จะปรารถนาพุทธภูมินั้นต้องเป็นบุรุษเพศเป็นเพศชายส่วนข้อที่สามจะต้องมีอรหันตูปนิสัยครับก็คือมีนิสัยความเป็นพระอรหันต์ได้บำเพ็ญบารมีมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีอุปนิสัยปัจจัยที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสได้ทันทีมีอุปนิสัยปัจจัยแต่ยังไม่ได้บำเพ็ญในส่วนที่จะให้เกิดความเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันครับเรียกว่ามีการบำเพ็ญทานรักษาศีลในบารมีทั้งหลาย10ประการเหล่านั้นมีการให้ทานรักษาศีลครับในบารมี10ประการมาอย่างต่อเนื่องมีความสมบูรณ์ที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ทันทีก็เป็นคุณสมบัติของผู้ปรารถนาพระโพธิญาณพระโพธิสัตว์ในข้อที่สามส่วนข้อที่สี่นั้นก็จะต้องได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ได้พบกับพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในสมัยอดีตก็ดีครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งนั้นเกิดได้1พระองค์ครับก็ร่วงลับดับขันไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยในศาสนาปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็คือโคตมสักยมุนีได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาฉะนั้นในปัจจุบันก็เหลือแต่ศาสนธรรมคำสอนก็คือพระธรรมและก็พระวินัยหรือเราเรียกว่าพระไตรปิฎกซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าธัมโมจะวินโยจะอันนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นพระวินัยและก็พระธรรมคำสอนเหล่านั้นจะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในปัจจุบันที่หลังจากพระองค์ทรงดับขันไปหลังจากมีพระชนมายุ80 ปีกับปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแล้วก็เป็นการตั้งพุทธศักราชครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ที่จะปรารถนาพุทธภูมิในยุคนี้ในสมัยนี้หรือในยุคที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็คงจะไม่ได้คือข้อที่สี่นี้จะต้องอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ปรารถนาในยุคที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติในอัตถธรรมสมุทาน8ข้อ8ประการสำหรับผู้ที่จะปรารถนาพุทธภูมิในข้อที่สี่นั้นต้องอยู่ในยุคที่มีพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ข้อที่ห้าจะต้องได้บรรพชาอุปสมบทครับมีเพศไม่ใช่เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนจะปรารถนาพุทธภูมิได้ครับจะต้องมีเพศเป็นนักบวชครับเป็นนักบวชที่มีผู้ที่ออกจากกามแล้วไม่ได้ข้องแวะจากส่วนของการครองเรือนแบบคฤหัสถ์ทั้งหลายในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสมาทานศีล5ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดแล้วก็ไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัย5ข้อ5ประการนี้ก็ยังเป็นคฤหัสถธรรมเป็นศีลของคฤหัสถ์เป็นธรรมของคฤหัสถ์อยู่แต่ผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิในข้อที่5นั้นจะต้องได้บรรพชาอุปสมบทก็คือมีเพศเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรเป็นดาบทในสมัยโบราณในยุคที่โบราณก็มีดาบทหรือมีพระภิกษุมีสามเณรในยุคที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ครับข้อนี้ก็ถือว่าจะต้องอยู่ในเพศของนักบวชเป็นข้อที่5ส่วนข้อที่6นั้นบุคคลนั้นจะต้องเจริญสมถกรรมฐาน40ประการมีกสิณ10อสุภะ10เหล่านี้เป็นต้นครับอย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ฌานสมาบัติเกิดขึ้นสมาฌาน8สมาบัติ8ครับก็ถือว่าเป็นสมถกรรมฐานในยุคที่ทำให้เกิดฌานสมาธิชั้นสูงเป็นสมาธิชั้นสูงในส่วนนี้ครับบุคคลคนที่จะปรารถนาพุทธภูมินั้นก็จะต้องมีฌานอยู่ในตัวในตนเรียกว่ามีฌานเป็นฌานสมาบัติกับ
กลุ่มของฌานสมาบัตินั้นก็เป็นบุคคลพิเศษที่มีสมาธิชั้นสูงก็คงจะเป็นเรื่องที่พูดและอธิบายได้ยากในเป็นหลักของอจินไตยในส่วนของฌานวิสัยก็จะรู้ได้เฉพาะตนผู้ที่ได้เจริญสมถกรรมฐานจนฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4กับชื่อว่าเป็นรูปฌานแล้วก็มีอรูปฌานเกิดขึ้นต่อไปให้เราเห็นในวันนี้ว่าการพัฒนาบุคคลตามหลักของครับวันนี้เวลาของรายการธรรมะหมดลงก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ที่ส่งเสริมงานเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาสู่ท่านผู้ฟังเป็นประจำเวลาของรายการหมดลงก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายศึกษาธรรมะได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการธรรมะในวันนี้ก็เป็นการนำเสนอพุทธบารมีเกี่ยวกับการสร้างบุญกุศลของพระโพธิสัตว์แล้วก็การนำศึกษาครับเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณภาพสังคมครับก่อนในส่วนที่ผมก็จะได้นำเสนอสาระที่เกี่ยวกับการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ในรูปแบบต่างๆดังนี้เป็นสมาธิชั้นสูงในส่วนนี้ครับบุคคลคนที่จะปรารถนาพุทธภูมินั้นก็จะต้องมีฌานอยู่ในตัวในตนเรียกว่ามีฌานเป็นฌานสมาบัติกับกลุ่มของฌานสมาบัตินั้นก็เป็นบุคคลพิเศษที่มีสมาธิชั้นสูงก็คงจะเป็นเรื่องที่พูดและอธิบายได้ยากในเป็นหลักของอจินไตยในส่วนของฌานวิสัยก็จะรู้ได้เฉพาะตนผู้ที่ได้เจริญสมถกรรมฐานจนฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4กับชื่อว่าเป็นรูปฌานแล้วก็มีอรูปฌานเกิดขึ้นต่อไปให้เราเห็นในวันนี้ว่าการพัฒนาบุคคลตามหลักของกายภาวนาจิตภาวนาแล้วก็ปัญญาภาวนานั้นก็เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคคลการสั่งสมมาของพระพุทธเจ้าในส่วนของพุทธบารมีก็ยาวนานสร้างบารมีมาครับปัญญาหรือสัพพัญญุตญาณของพระองค์นั้นก็กว้างไกลตามการสร้างบุญบารมีในช่วงที่ผ่านมาครับก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการนำข้อศึกษาในช่วงนี้ผมได้พูดถึงการพัฒนาบุคคลเพื่อเป็นการให้เริ่มต้นที่ถูกทางที่ถูกต้องเสียก่อนในการพัฒนาสิ่งที่มีชีวิตก็คือมนุษย์เราเป็นผู้มีใจสูงใจอันประเสริฐครับก็มีการพูดถึงเรื่องของการพัฒนาบุคคลในหลายรูปแบบซึ่งมีการสอดแทรกธรรมะต่างๆครับในช่วงที่ผ่านมาก็ได้พูดถึงกายภาวนาจิตตภาวนาแล้วก็ปัญญาภาวนาเป็นส่วนที่เสริมสร้างความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในวันนี้ผมคงจะได้พูดในเรื่องของหลักธรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาด้านสังคมเป็นการพัฒนาสังคมหลังจากได้พูดถึงการพัฒนาบุคคลไปแล้วการพัฒนาสังคมก็มีส่วนกว้างๆแล้วเราก็สามารถกล่าวได้ว่าพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นคำสอนที่เกี่ยวข้องกับสังคมพุทธธรรมเป็นเรื่องของการสอนให้คนในสังคมทุกคนประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องดีงามอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขอีกนัยยะหนึ่งก็คือพุทธธรรมเป็นคำสอนที่ครอบคลุมชีวิตและก็สังคมทั้งหมดหรือเป็นหลักปฏิบัติของสังคมนั่นเองการอยู่ร่วมกันก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ในระดับสังคมมากมายที่จะเกี่ยวข้องกับคนในสังคมทุกคนในสังคมก็จะมีบทบาทหน้าที่ต้องปฏิบัติต่อคนอื่นๆในบทบาทแตกต่างกันไปนานาจิตตังต่างจิตต่างใจเช่นในฐานะเป็นพ่อเป็นนายเป็นพลเมืองเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผู้บังคับบัญชาคนในสังคมนั้นจะต้องปฏิบัติต่อคนอื่นๆในบทบาทต่างๆหลากหลายดังกล่าวครับกับเป็นเรื่องของการสมมุติว่าเป็นพระราชาเป็นพระมหากษัตริย์เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็น
เป็นอธิบดีเป็นหลากหลายที่ตำแหน่งครับก็เป็นเรื่องของการสมมุติกันขึ้นนี่แหละคือคนที่อยู่ในสังคมนั้นๆจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันไปก็จะเกี่ยวข้องกับคนในสังคมแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนในสังคมด้วยก็เน้นในเรื่องของศีลหรือธรรมะในขั้นศีลเป็นเรื่องสำคัญที่ได้พูดคุยกันไปว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วถ้าขาดศีลขาดความประพฤติที่ดีร่วมกันก็จะเป็นปัญหาของคนในสังคมหากมีการพิจารณาโครงสร้างหลักของคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพุทธธรรมที่เป็นแกนกลางของหลักธรรมเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนในสังคมถ้าจะไปพูดในเรื่องของมรรคมีองค์8แล้วจะเห็นได้ว่าสัมมาวาจาการพูดชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบซึ่งเป็นองค์มรรคในหมวดศีลครับในมรรคมีองค์8ในหมวดศีลนี้จากหลักคำสอนที่เป็นแกนกลางในการพัฒนาสังคมนี้พุทธธรรมก็จะกระจายออกเป็นข้อวัดปฏิบัติต่างๆมากมายที่เราเรียกว่าเป็นศีลเป็นวินัยเป็นธรรมะขั้นศีลเป็นการพิจารณาหลักคำสอนในแง่ของการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนในด้านสังคมนี้ก็จะพิจารณาเฉพาะหลักคำสอนที่เป็นพื้นฐานที่จะมีการส่งเสริมพัฒนาสังคมแล้วก็เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติตามหลักคำสอนในข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมเป็นหลักการกว้างๆในระดับสังคมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นจะเห็นได้ว่าทางพุทธศาสนาสอนให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนต่อคนอื่นที่อยู่รอบข้างครับคนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมให้ครบถ้วนบริบูรณ์จะถือว่าเป็นหลักที่ดีหลักคำสอนที่เป็นพื้นฐานในการส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมให้มีความสุขอย่างเช่นข้อแรกคุณธรรมที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกันก็ที่มีการกล่าวไว้ก็คือสัมปรายิกัตถะประโยชน์4ประการก็คือศรัทธาสัมปทาความมีศรัทธาที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงามหรือเป็นไปเพื่อความสงบสุขของคนในสังคมการที่คนในสังคมมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเช่นเรื่องของศาสนาเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตประเพณีอันดีงามของสังคมครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์ลอยกระทงประเพณีวิสาขมาฆะเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาประเพณีต่างๆของแต่ละภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกหรือของพี่น้องชาวต่างประเทศก็เช่นเดียวกันก็มีจารีตประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปก็ย่อมจะทำให้คนในสังคมนั้นๆมีความสุขได้ถ้าเรามีความเข้าใจหลักการที่เกี่ยวข้องทุกๆศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตที่ดีงามของสังคมในประเทศนั้นในชาตินั้นก็ยังดียังมีอยู่ครับก็ไม่ควรจะไปทำลายไปบ่อนทำลายไปให้มันจางหายไปครับสิ่งใดที่ดีเราก็ควรจะตามรักษากันไว้ถือว่าความสุขความเป็นเสถียรภาพที่ดีสังคมจะมีเสถียรภาพสงบสุขย่อมเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาสังคมได้เป็นข้อแรกก็คือการมีศรัทธามีความเชื่อมั่นเป็นสิ่งถูกต้องก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นข้อแรกในสิ่งที่การจะอยู่ร่วมกันประโยชน์ร่วมกันจากการมีความเชื่อมั่นการทำอะไรต้องไว้วางใจเชื่อมั่นต่อกันแล้วก็จะทำให้เกิดความอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นสุขมากขึ้นในส่วนข้อที่2นั้นจะเห็นได้ว่าศีลสัมปทาการเคารพกฎหมายและศีลธรรมการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมก็จำเป็นต้องมีกฎหมายมีข้อบังคับมีวินัยมีศีลมีธรรมเป็นกรอบเป็นมาตรฐานแห่งความประพฤติร่วมกันเพราะคนในสังคมย่อมมีความแตกต่างกันทั้งในด้านความคิดเห็นอุปนิสัยใจคอดังนั้นจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายทางคำพูดของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไปถ้าหาก
คนในสังคมไม่มีกฎหมายไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นกรอบของความประพฤติดีแล้วคือไม่มีกรอบแล้วก็เหมือนวัวควายที่ไม่มีรั้วรอบขอบชิดที่จะไว้ป้องกันเหมือนกันกับทหารก็ต้องเป็นรั้วของชาติหรือด้วยข้ออุปมาหลากหลายชนิดครับด้วยคนและสัตว์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนั้นถ้าขาดวินัยขาดกฎหมายขาดศีลก็จะมีแต่ความวุ่นวายครับเกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมครับเราจะเห็นได้ว่าสังคมในปัจจุบันนั้นจะมีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้นมีการฆ่ากันมีการยิงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเป็นเรื่องที่เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่มีการเคารพต่อกฎหมายและก็ศีลธรรมของสังคมที่จะอยู่ร่วมกันแต่ละประเทศครับมีการรุกรานมีการอาฆาตพยาบาทฆ่ากันครับในระดับของผู้นำก็ดีในระดับอะไรต่างๆครับก็มีการล้มตายแล้วก็บาดเจ็บกันอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ถือว่าการเบียดเบียนกันเพราะไร้ศีลข้อที่สองศีลสัมปทาไม่เกิดขึ้นความสุขความสงบก็ไม่เกิดขึ้นถือว่าศีลสัมปทาคนในสังคมถ้ามีศีลแล้วก็จะทำให้เกิดความเคารพในสิทธิมนุษยชนในสิทธิของกฎหมายของแต่ละประเทศในวินัยในความเป็นกรอบที่สำคัญในเรื่องของความอยู่ร่วมกันในสังคมข้อที่สองก็คือศีลสัมปทาส่วนในข้อที่สามนั้นเป็นการเสียสละเรียกว่าจาคะสัมปทาการช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับในการที่เราให้เงินทุนการให้การช่วยเหลือในส่วนของการช่วยเหลือเป็นการให้เปล่าก็ดีหรือการช่วยเหลือเป็นการผ่อนชำระแบบระยะยาวหรือการช่วยเหลือกันในส่วนที่การให้เปล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยากถือว่าเป็นจาคะเป็นการเสียสละเป็นการเสียสละไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองสิ่งของกินของใช้หรือปัจจัยต่างๆที่จำเป็นครับก็ในระดับของคนในสังคมจะต้องมีการเสียสละเกื้อกูลกันเหตุผลประการหนึ่งของการอยู่ร่วมกันนั้นของคนในสังคมถ้าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่รู้จักแบ่งปันเจือจานคนอยู่ในสังคมในการช่วยเหลือเราจะเห็นได้ว่าเกิดไฟไหม้อัคคีภัยก็ได้มีน้ำใจจากคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ช่วยเหลือกันให้กับผู้ที่ประสบไฟไหม้หรือน้ำท่วมในช่วงนี้ก็มีการประสบภัยแล้งก็ได้มีการช่วยเหลือจากซีกรัฐบาลจัดสรรงบประมาณเข้ามาในการช่วยเหลือภัยแล้งที่เกิดขึ้นในระดับจังหวัดทุกจังหวัดในช่วงนี้อากาศร้อนจัดก็จะทำให้อากาศแห้งแล้งแล้วก็มีความร้อนสูงเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายนก็แล้วแต่ครับก็ถือว่าในสิ่งที่จะมีการเสียสละอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้เรื่องน้ำกินน้ำใช้ก็มีส่วนครับถ้าดูจากสื่อที่ออกมาก็จะเห็นได้ว่ามีความแห้งแล้งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในสังคมข้อที่สองนั้นถ้าขาดการเสียสละเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่รู้จักแบ่งปันเจือจานกับคนที่อยู่ใกล้ชิดบางครั้งเราจะเห็นได้ว่าสังคมเมืองที่อยู่ในตัวเมืองไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองในระดับต่างจังหวัดหรือตัวเมืองเช่นกรุงเทพมหานครก็ตามเนี่ยการอยู่รั้วรอบติดกันใกล้ชิดกันแต่การผูกพันกันการไปมาหาสู่กันอาจจะไม่เหมือนกับพี่น้องชาวต่างจังหวัดที่อยู่ตามชนบทนั้นรู้จักกันจากหัวท้ายหมู่บ้านก็รู้จักกันรู้จักในการที่เคยไปมาหาสู่กันคบค้าสมาคมกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ในลักษณะนี้ทำให้มีการช่วยเหลือกันในสังคมก็สามารถทำได้หลายลักษณะที่จะช่วยเหลือกันในด้านทรัพย์สินในด้านเงินทองในด้านแรงกายแรงใจแรงกายนี่ยังพอมองเห็นในต่างจังหวัดเช่นมีการลงแรงเอาแรงกันทำงานเกี่ยวข้าวทำนาหรือทำด้านการเกษตรในสมัยโบราณแต่ในปัจจุบันนั้นก็มีการจ้างแรงงาน
ก็คงจะไม่มีการเสียสละแบ่งปันแรงงานกันก็เป็นค่าตอบแทนกันไปจะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรืองานจากบริษัทห้างร้านตลอดถึงภาคราชการก็มีเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนกันไปแล้วเป็นค่าแรงงานครับส่วนแรงใจนั้นก็คือส่งกำลังใจเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนที่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนก็ไม่ซ้ำเติมครับก็ให้กำลังใจคนที่มีความสุขดีแล้วก็แสดงความยินดีครับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั้นย่อมทำให้คนที่อยู่ร่วมกันในสังคมมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเจนก็ถือว่าจาคะสัมปทาก็มีส่วนที่จะทำให้บ่งบอกถึงแรงกายและแรงใจหรือน้ำจิตน้ำใจของคนคนนั้นว่ามีมากน้อยเพียงใดแค่ไหนครับที่จะทำให้ภาพลักษณะของการแสดงออกครับก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนทั้งหญิงทั้งชายครับก็จะมีการแตกต่างกันไปในเรื่องของการเสียสละคนถ้าไม่ได้ฝึกหัดขัดกล่าวนิสัยการแบ่งปันให้กับบุคคลอื่นเลยครับนิสัยอย่างนี้ไม่เคยทำไม่เคยให้ครับโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็คงจะเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวหวงแหนครับก็คงจะเป็นเรื่องที่กลายเป็นนิสัยเป็นความเคยชินที่หวงแหนครับแม้แต่คนอยู่ใกล้ชิดคนในครอบครัวก็อาจจะอดอยากปากแห้งก็ได้เพราะว่าแม้แต่ตัวเองก็ยังหวงแหนจะกินจะใช้บางอย่างก็มีเงินมีทองก็เหมือนไม่มีเพราะว่าเปล่าประโยชน์อยู่กินอย่างลำบากเพราะว่าไม่ยอมใช้จ่ายเงินทองก็คือเศรษฐีขี้เหนียวเข้าลักษณะอย่างนั้นครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ในเรื่องนี้แต่บางคนบางท่านก็มีแล้วก็รู้จักจับจ่ายใช้สอยในการที่จะแบ่งปันกันไปไม่ให้ตนเองเดือดร้อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ตนเองก็ต้องมีความสุขกายสบายใจด้วยครอบครัวก็ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นในข้อที่4ปัญญาสัมปทาอันนี้ก็คนที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นต้องใช้ปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการที่จะทำให้ทุกคนตระหนักว่าความจำเป็นจะต้องมีศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องเคารพกฎหมายมีศีลมีธรรมแล้วในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือปัญญาการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นบุคคลจะต้องมีสติมีปัญญารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำแล้วเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไปเน้นในด้านคุณภาพกับสติปัญญาของคนในสังคมนั้นจึงถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับในการพัฒนาทุกๆด้านในเรื่องของภูมิปัญญาฉะนั้นในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าได้มีการส่งเสริมภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นเนี่ยภูมิปัญญาของคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งไม่มีการส่งเสริมให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าเป็นการแปรรูปทำให้เกิดการสร้างรายได้ในชุมชนภูมิปัญญาของคนในแต่ละท้องถิ่นนั้นจึงมีความหมายและก็มีความจำเป็นที่จะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นก็เป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นพัฒนาแปรรูปทำให้สินค้าของท้องถิ่นนั้นสามารถเป็นของดีส่งออกมาจำหน่ายให้กับคนที่อยู่ในตัวเมืองและก็เป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศได้เพราะว่าภูมิปัญญาในระดับของการสร้างอาชีพสร้างรายได้นั่นเป็นภูมิปัญญาในระดับชาวบ้านครับในด้านการส่งเสริมคุณภาพด้านสติปัญญาให้รู้เท่ารู้ทันในเหตุการณ์ของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมจะทำให้การพัฒนาสังคมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณธรรมที่จำเป็นในส่วนนี้ก็ถือว่ามีความหมายในเรื่องของการพัฒนาสังคมก็ใช้หลักสัมปทา4ที่ได้นำเสนอต่อท่านผู้ฟังไปแล้วก็ทบทวนให้ท่านได้เข้าใจอีก
กครั้งหนึ่งว่าคุณธรรมจำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนั้นก็คือสัมปรายิกถาประโยชน์4กันในสังคม